สวัสดีครับ성경말씀을읽고이야기를해야되겠죠ก็คงจะต้องอ่านพระคัมภีร์กันก่อนเริ่มใช่ไหมครับ 그냥할까요? หรือว่าเริ่มได้เลย 하자큰대로할게요 แล้วแต่ครับสั่งยังไงก็เอาอย่างนั้น 그럼 성경말씀을 찾아서 읽겠습니다 งั้นเดี๋ยวเราเปิดดูพระคัมภีร์ร่วมกันนะครับ 성경책 다 가져오셨어요? ทุกคนเอาพระคัมภีร์มากันหรือเปล่าครับ 없는 분은 성경책을 꼭 하나 구입하셔가지고 읽으셔야 돼요 ถ้าหากว่าใครไม่มีพระคัมภีร์เนี่ยก็หาซื้อได้นะครับแล้วก็ต้องอ่านด้วยนะครับ 아침 먹고 점심 먹고 저녁 먹듯이 ก็เหมือนกินข้าวเช้ากลางวันเย็นนั่นแหละ 음식을 먹어야 몸이 건강해지잖아요 เรากินอาหารร่างกายเราก็จะแข็งแรงใช่ไหมครับ 그래서 더 건강해지려고 그러면 간식도 먹고 운동도 해야 되고 ถ้าอยากแข็งแรงกว่านั้นก็อาจจะกินของว่างเพิ่มหน่อยแล้วก็ออกกำลัง 그러면 กาย 굉장히 몸이 건강해져요 ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรง 마음을 건강하게 키우는 방법은 วิธีการหล่อเลี้ยงใจให้แข็งแรง 이 말씀과 마음이 연결이 되어야 คือการเอาพระคำมาเชื่อมกับจิตใจ 여러 마음이 굉장히 건강한 마음을 가질 수 있습니다. จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยเข้มแข็งมากๆครับ 세상에서 흘러나오는 수많은 이야기들이 있는데 ในโลกนี้มีเรื่องราวอยู่เยอะแยะมาก 그 มาย 모든 말이 사람의 말이에요. แต่คำพูดทุกอย่างเป็นคำพูดของคน 생각은 우리를 어디로 끌고 가느냐면 ส่วนความคิดนั้นลากเราไปไหน 사망으로 끌고 가요. ชอบลากเราไปสู่ความตาย 다시 여러분의 생각이나 사람들이 지어준 생각들은 คือความคิดของพวกเราความคิดของมนุษ 그 ย์ 사람을 패망하고 망하는 데로 끌고 가지만 จะลากคนเราไปสู่ความพินาศหรือความล้มเหลว 여러분 우리가 믿는 하나님의 이 말씀은 แต่ถ้าเป็นพระคำของพระเจ้าที่เรา 우리가 เชื่อ 들을 때 부담스럽고 싫지만 ตอนที่เราฟังเราอาจจะรู้สึกหนักใจและไม่ชอบก็ได้ 이 말씀을 받아들이면 แต่เมื่อตอนที่เราได้รับพระคำนี้ 이 말씀은 여러분과 나를 생명으로 이끌어가요. พระคำนี้ก็จะนำพวกเราคือผมและคุณเนี่ยไปสู่ 하나님 ชีวิต 앞에 우리가 영적으로 살고 싶으면 ถ้าว่าเราอยากจะใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 영적인 사람이 되고 싶으면 ถ้าเราอยากเป็นคนฝ่ายจิตวิ 이 ญญาณ 말씀을 읽고 듣고 교제하는 삶을 반복해야 돼요. ก็ต้องใช้ชีวิตโดยที่อ่านได้ฟังได้คุยสามัคคีธรรม 그게 ทบ 우리 ทวนเรื่อย 마음을 굉장히 건강하게 만들어주는 ๆมัน 겁니다. จะช่วยทำให้จิตใจของเราเข้มแข็งขึ้นมาก 음식을 먹고 소화를 시키고 ๆกินอาหารแล้วก็ย่อยอาหาร 그 에너지를 가지고 활동을 하고 แล้วก็ใช้พลังงานนั้นในการทำงาน 운동을 하게 되면 แล้วก็ออกกำลังกาย 몸에 근육이 ก็ 만들어져서 จะทำให้เกิดกล้ามเนื้อขึ้นในร่าง 몸이 กาย 건강해지는 것처럼 แล้วทำให้ร่างกายเราแข็งแรง 마음의 건강은 ใจของเราก็มีความแข็งแร 생각이 ง 아니고 말씀이에요. ก็ด้วยพระคำนั่นเองครับ 꼭 성경책은 여러분이 구입을 하셔서 읽으시면 เพราะฉะนั้นอยากให้ 좋겠습니다. ทุกท่านได้ซื้อพระคัมภีร์แล้วก็เก็บไว้แล้วก็อ่านด้วยนะครับ 성경을 한 군데 찾아서 읽겠습니다. เดี๋ยวเราจะลองเปิดพระคัมภีร์อ่านด้วยกัน 가고 นะครับ 성경 마태복음 16장에 있는 말씀을 한번 찾아보십시오. จะเปิดดูในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่16ครับ 21절 말씀부터 읽겠습니다. จะอ่านตั้งแต่ข้อที่21นะครับ 마태복음 16장 21절 มัทธิวบทที่16ข้อที่21นะครับ 28절까지 จนถึงข้อที่28 베트남어로 읽겠습니다. จะอ่านเป็นภาษาไทยนะครับ ตั้งแต่เวลานั้นมาพระเยซูทรงเริ่มเผยแก่เหล่าสาวกของพระองค์ว่าพระองค์จะต้องเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็มและจะต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการจากพวกผู้ใหญ่และพวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมจารย์จนต้องถึงถูกประหารชีวิตแต่ในวันที่3พระองค์จะทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่ฝ่ายเปโตรเอามือจับพระองค์ทูลท้วงว่าพระองค์เจ้าข้าให้เหตุการณ์นั้นอยู่ห่างไกลจากพระองค์เถิดอย่าให้เป็นอย่างนั้นแก่พระองค์เลยพระองค์จึงหันพระพักตร์ตัดกับเปโตรว่าไอ้ซาตานจงไปให้พ้นเจ้าเป็นเครื่องกี
กีดขวางเรา เพราะเจ้าคิดอย่างคนไม่ได้คิดอย่างพระเจ้า ขณะนั้นพระเยซูจึงตรัสกับเหล่าสาวกของพระองค์ว่า ถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามา ให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเอง และรับกางเขนของตนแบกและตามเรามา เพราะว่าผู้ใดใคร่จะเอาชีวิตรอด ผู้นั้นจะเสียชีวิต แต่ผู้ใดจะเสียชีวิต เพราะเห็นแก่เรา ผู้นั้นจะได้ชีวิตรอด เพราะถ้าผู้ใดจะได้สิ่งของสิ้นทั้งโลก แต่ต้องเสียชีวิตของตน ผู้นั้นจะได้ประโยชน์อะไร หรือผู้นั้นจะนำอะไรไปแลกเอาชีวิตของตนกลับคืนมา เหตุว่าเมื่อบุตรมนุษย์จะเสด็จมาด้วยพระสิริแห่งพระบิดา และพร้อมด้วยทูตสวรรค์ของพระองค์ เมื่อนั้นจะประทานบำเหน็จให้ทุกคนตามการกระทำของตน เรากล่าวความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ในพวกท่านที่ยืนอยู่ที่นี่ มีบางคนที่ยังจะไม่รู้ลดความตาย จนกว่าจะได้เห็นบุตรมนุษย์เสด็จมาด้วยราชอำนาจของพระองค์ท่าน 우리는 오전에 하나님이 창조된 인간이 ช่วงเช้าวันนี้เราได้พูดถึงมนุษย์ที่ถูกสร้างโดยพระ 하나님의 เจ้า 목적에서 잘못된 부분을 이야기를 나누었습니다. ได้หลุดออกไปจากจุดประสงค์ของพระเจ้านั่นเองครับ 무엇이 잘못됐냐? อะไรคือสิ่งที่ผิด 하나님의 말씀을 받아들여야 할 인간의 마음에 คือใจของมนุษย์เราที่จะต้องรับพระคำของพระเจ้า 하나님의 말씀을 들었지만은 แม้เราจะได้ฟังพระคำของพระ 그 เจ้าแล้ว 말씀을 마음에 받아들인 게 아니고 แต่กลับไม่ได้รับพระคำนั้นเข้ามาในใจ 자기가 그 들은 말씀을 자기 나름대로 이해하고 받아들였던 그 마음이 พยายามที่จะเข้าใจพยายามที่จะรับในแบบความคิดของตัวเอง 결국 사단에게 유혹을 받아서 넘어가는 이야기가 기록되어 สุด 있습니다. ท้ายแล้วก็ถูกมารซานล่อลวงแล้วก็ได้แต่ถูกหลอก 그래서 제가 여러분이 좀 어려운 이야기였지만은 เช้าวันนี้อาจจะพูดเรื่องยากสักนิดหนึ่งครับ 컴퓨터나 핸드폰 이야기를 좀 해드렸는데 ได้พูดถึงยกตัวอย่างเรื่องคอมพิวเตอร์กับมือถือ 컴퓨터를 큰 기계 안에 ว่าคอมพิวเตอร์ในเครื่องใหญ่นั้น 많은 프로그램을 전부 다 집어넣겨서 만들어진 게 메모리라는 것이 있습니다. มันก็จะมีโปรแกรมมากมายใส่ลงไปในนั้น แล้วมันจะมีโปรแกรมที่เราเรียกกันว่า 거기는 memory 모든 정보를 입력해 넣는 방이에요. ซึ่งเป็นเหมือนห้องที่เก็บข้อมูลไว้ทุกอย่าง 그걸 끄집어내 가지고 컴퓨터 모니터를 띄워서 보게 하는 것이 CPU인데 แล้วเอาข้อมูลตรงนั้นออกมาเสร็จแล้วก็เอามาฉายให้เห็นบนหน้าจอเนี่ย 이 คือ 두 개의 CPU 기능을 가지고 컴퓨터를 운영해 가요. ซึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยจะสามารถทำงานได้โดยสองอย่างนี้ 인간의 몸은 하나님이 만든 것은 ร่างกายของมนุษย์เราพระเจ้าได้สร้างขึ้นมา 하나님은 육체가 아니고 영이시기 때문에 เนื่องจากพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่ร่างกายแต่เป็น 이 วิญญาณ 만물을 당신이 직접 다스려야 되시는데 พระเจ้าจะต้องปกครองแผ่นดินโลกทุกอย่าง 인간의 흙으로 인간의 몸을 만들어 가지고 พระเจ้าก็ได้สร้างมนุษย์ขึ้นจากผงคลีน 그 속에 하나님이 들어와서 인간을 통해 일을 하고 싶으셨던 거예요. แล้วอยากให้เป็นพระเจ้าเข้าไปอยู่ในนั้น แล้วก็ทำงานโดยผ่านทาง 이 เรา 육체 속에 하나님이 들어올 수 있는 그 공간 방을 만든 것이 마음이에요. ในข้อที่6เนี้ยมันมีพระคำคือห้องตรงนั้นที่พระเจ้าสร้างไว้นั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าใจ 육체를 만들어 놓고 คือสร้างร่าง 그 กายไว้ 인간에게 생기를 불어 넣어서 แล้วก็ระบายลมปราณเข้าไป 그 인간이 생명이 되게 해놨단 แล้ว 말이에요. ทำให้มนุษย์กลายเป็นผู้มีชี 그럼 วิต 이걸 생기가 들어와서 형성되어 있는 생명을 마음이라고 말을 해요. ซึ่งเมื่อตอนที่ลมปราณเข้าไปแล้วกลายเป็นผู้มีชีวิตเนี่ยเราก็จะเรียกกันว่าใจ 영이신 하나님을 받아들일 수 있는 공간을 말해요. คือเป็นช่องว่างที่พระเจ้าเนี่ยอยู่คือพระวิญ 컴퓨터 ญาณ 많은 기계가 있고 모양이 있지만은 รูปร่างของคอมพิวเตอร์มันมีอยู่ครับ 그 안에 모든 프로그램을 집어넣을 수 있는 메모리 공간을 만들어 놓고 집어넣는 것처럼 แต่มันเหมือนกับมีช่องว่างที่เรียกว่า memory แล้วใส่ข้อมูลลงไปใน 그래서 นั้น 인간의 이 몸을 지배하고 다스리게 하기 위해서 เพื่อที่จะให้มนุษย์เราคือพระเจ้าได้ครอบครองปกครอง 직접 ร่างกาย 하나님이 นี้ 생기를 불어 넣어서 พระเจ้าได้ระบายลมปราณเข้าไป 생명이 되게 และ 만들었습니다. ทำให้เป็นผู้มีชีวิต 다시 ครับ 말하면 พูดอีกครั้งก็คือ 흙으로 사람을 만들었고 พระเจ้าสร้างมนุษย์จากผงคลีดิน 만드는 거기다 생기를 불어 넣었어요. แล้วก็ระบายลมปราณเข้าไปในนั้น 흙 플러스 생기. คือ
ผงคลีดินบวกกับ 그것이 ลมปราณ 두 개가 뭉쳐져 가지고 생명이 됐다로 돼 สอง 있습니다. อย่างนี้รวมกันกลายเป็นผู้มีชี 자, วิต 그 생명이 된 인간을 직접 이끌어서 에덴 동산에 두시고 แล้วพระเจ้าก็นำเอาผู้มีชีวิตนี้พาไปที่สวนเอเดน 하나님이 첫 번째 그들에게 해준 말씀이 และคำแรกที่พระเยซูพระเจ้าได้ให้ก็คือ 에덴 동산의 모든 걸 네가 다스리고 지켜라 그랬습니다. ให้เธอปกครองแผ่นเอเดนแล้วก็คอยดูแลรักษา 만약 그 말씀이 들어왔다면은 ถ้าหากว่าคำของพระเจ้าได้เข้ามาในใจเขา 아담은 만물을 다스릴 수가 있었겠죠. อาดัมก็สามารถที่จะปกครองได้แน่นอน 하나님의 말씀이 들어오지 않기 때문에 แต่เนื่องจากพระคำของพระเจ้าไม่เข้าไป 다스릴 수 없는 거예요. จึงไม่สามารถที่จะปกครองได้ 성경 로마서 1장에 보면은 ถ้าดูในพระคำโรมบทที่หนึ่ง 복음에는 하나님만 의가 나타나서라고 되어 있습니다. ก็จะเขียนไว้ว่าในข่าวประเสริฐนั้นความชอบธรรมของพระเจ้าก็ปรากฏ 자막 좀 ขอเป็น 띄워주실래요? ขอพระคำขึ้นให้ด้วยนะครับ 로마서 1장 โรมบทที่หนึ่งนะครับ 복음에는 한 의가 나타나서 믿음으로 믿음이 이르게 하나니 บอกว่าข่าวประเสริฐนั้นได้ปรากฏขึ้นนะครับในพระโดยผ่านพระเยซู 자막하는 분이 성경을 아예 모르십니까? รู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยรู้พระคำนิดนึง 제가 นะครับ 찾겠습니다. เดี๋ยว 그러면 ผมจะลองเปิดดูนะครับ 제가 저희 교회 사던 버릇이 돼가지고 그냥 이야기를 하면 다 찾아줘가지고 ปกติ 죄송합니다. ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าปกติอยู่ที่โบสถ์ผมพูดอะไรมันก็จะขึ้นเร็วหน่อยนะครับ 17절입니다. ในข้อที่ 17 นะครับ 복음에는 한 의가 나타나서 เพราะว่าในข่าวประเสริฐนั้นความชอบธรรมของพระเจ้าก็แสดงอ 믿음으로 อก 믿음에 이르게 하나니 แล้วโดยเริ่มต้นก็ความเชื่อสุดท้ายก็ความ 기록된 เชื่อ 바 오직 의인은 믿음으로 말며 살리람과 같으니라. ตามที่พระคัมภีร์มีเขียนไว้ว่าคนชอบธรรมจะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อ 자, 여기 보면은 복음에는 하나님의 한 의가 나타난다로 돼 ใน 있어요. นี้จะบอกว่าในข่าวประเสริฐนั้นความชอบธรรมของพระเจ้าก็สำแดงอ 이 อก 뭘 말하는 겁니까? อันนี้กำลังหมายถึงอะไรครับ 자, 이 복음이 무엇입니까? ข่าวประเสริฐนี้คืออะไร 이름 그대로 기쁜 소식이죠. ตามชื่อเลยครับข่าวดีนั่น 뭐가 เอง 기쁜 소식이냐? แล้วข่าวดีคืออะไร 우리 인간 하나님이 우리를 창조한 건 사실이에요. มันเป็นความจริงที่ว่าพระเจ้าได้สร้างมนุษย์เรา 하나님 ครับ 형상대로 하나님 직접 만드신 것도 사실이고 มันเป็นความจริงที่ว่าพระเจ้าได้สร้างตามพระฉายาของพระเจ้า 만물을 다스리게 하기 위해서 우리를 만들어 준 것도 사실입니다. แล้วก็ได้สร้างพวกเราขึ้นมาเพื่อปกครองทุกอย่างก็ใช่ 근데 왜 인간이 만물을 다스리지를 못할까요? แต่ทำไมมนุษย์เราจึงปกครองสรรพสิ่งไม่ได้ 하나님을 말씀을 거역한 그날부터 เพราะตั้งแต่วันนั้นที่ได้ต่อต้านหรือกบ 하나님과 ฏ 연결이 끊어져 있기 ได้ 때문에 ตัดขาดจากพระเจ้า 하나님이 힘이 들어와야만 내가 만물을 다스릴 수 있는데 จะต้องมีกำลังของพระเจ้าเข้ามาถึงจะปกครองได้ 하나님으로 만들어진 건 มัน 사실이지만 เป็นความจริงที่ว่าถูกสร้างโดยพระเจ้า 하나님이 힘이 연결되어 있지 않기 때문에 แต่เนื่องจากไม่ได้เชื่อมต่อกับกำลังของพระเจ้า 엉뚱한 데 쓰임을 받는 거예요. จึงถูกใช้ไปในทางอื่นที่มั่ว 예를 들어 말하면 ยกตัวอย่างเช่น 컴퓨터를 만드는 사람이 คนที่ผลิตคอมพิวเตอร์ขึ้นมา 문서나 모든 프로그램을 굉장히 빨리 사용하기 위해서 만든 기계입니다. เขาก็ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะสามารถที่จะทำงานได้เร็วขึ้น 그 컴퓨터를 만들 때부터 도박을 깔아놓거나 แต่ตอนสร้างคอมพิวเตอร์เอาพวกการพนันเข้าไป 엄란한 사이트를 깔아놓는 게 หรือเอา 아니고 พวกเกี่ยวกับสื่อลามกเข้าไปหรือเปล่าก็ไม่ใช่ 그 컴퓨터를 구매한 사람이 คนที่ซื้อคอมพิวเตอร์อันนั้น 거기에다가 자기가 원하는 엄란한 사이트를 깔거나 เขาดันไปโหลดพวกไซต์ที่มันเป็นลามกเอง แล้วก็เล่นการพนันเอง 만화를 깔거나 หรือไม่ก็เป็นการ์ตูนเองหรือไม่ก็อาจจะเป็นเกม 누가 그 컴퓨터를 켜고 클릭을 해도 มันก็ไม่ว่าใครจะเปิดคอมเครื่องนี้ 그 컴퓨터에 깔려 있는 프로그램이 나오게 돼 있습니다. ก็มีโปรแกรมที่อยู่ในคอมพิวเตอร์นั้นปรากฏขึ้นมา 원래 컴퓨터를 만들 목적은 그런 목적으로 만든 게 ที่จริงแล้วจุด 아니고 มุ่งหมายของการสร้างคอมพิวเตอร์ตอนแรกไม่ใช่ด้วยจุดมุ่งหมาย 모든 อย่างนั้น 문서를 다 손으로 해서 너무 일이 많고 시간이 많이 ตอน 걸리니까 แรกเริ่มต้นจากการทำเอกสารทำด้วยมือทุกอย่างมันเสียเวลามันใช้ 일을 งานเยอะ 굉장히 빠르게 아주 잘 하기 위해서 만든 게 기계단 말입니다. ก็ทำให้มันเร็วขึ้นทำเอกสารเร็วขึ้นคือคอมพิว
พิวเตอร์หรือเครื่องจักรนั่นเอง 원래 만든 목적은 จุดมุ่งหมายของมันตั้งแต่แรก 사람의 생활의 편리함을 위해서 만들어진 게 물건이 컴퓨터인데 ก็สร้างเพื่อความสะดวกสบายมากขึ้นนั่นคือคอมพิวเตอร์ 정신이 안 좋은 사람이 그 컴퓨터를 구매를 แต่คน 해가지고 ที่บางคนสติอาจจะไม่ได้ดีหน่อยก็ไปซื้อคอม 컴퓨터 พิ 안에 วเตอร์ 도박을 깔아놓고 엄란한 사이트를 깔고 แล้วก็อาจจะไปโหลดเรื่องเกี่ยวกับการพนัน 야한 หรือว่าอยาก 동영상을 พวก 깔고 เลิกสื่อลามกต่าง 오만 더러운 걸 깔아놓으면 ๆแล้วก็ปูไล่โหลดอะไรมาก 컴퓨터를 มาย 켤 때마다 그게 나올 수밖에 없는 ทุกครั้ง 거예요. ที่เปิดคอมมันก็จะมีอะไรโผล่มาเยอะ 누구에 의해서 컴퓨터 그렇게 잘못되어 있습니까? มันเป็นเพราะอะไรครับทำไมจึงมีระบบคอมพิวเตอร์ที่ดูแปลกประ 컴퓨터를 หลาด 조작하는 사람의 정신세계에 따라서 컴퓨터 그렇게 만들어질 수밖에 없는 거예요. มันขึ้นอยู่กับคนซื้อคอมอันนี้แล้วก็ใช้คอมอันนี้มันก็จะทำให้กลายเป็นอย่างนั้น 인간은 하나님의 영의 지배를 받도록 만들어진 물건인데 ที่จริงแล้วมนุษย์เราก็เป็นคนที่ถูกสร้างมาเพื่อที่จะให้มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในนี้ 하나님의 말씀을 받아들이지 않는 그날부터 แต่ตั้งแต่วันนั้นที่ไม่ได้รับพระคำของพระเจ้า 그 인간의 마음에 점령한 게 사단의 악령인데 ก็มีวิญญาณชั่วมาครอบงำในใจของมนุษย์ 그 เรา 영이 들어와서 하나님을 떠나서 죄악된 삶을 살게 한 거예요. แล้ววิญญาณนั้นเนี่ยทำให้เราได้ออกจากพระเจ้าแล้วก็ใช้ชีวิตที่เป็นผิดบาป 성경 로마서 8장 44절에 들어가 보면 ถ้าเราดูในพระคัมภีร์โรมบทที่ 8 ข้อที่ 지금 이 정도 자막을 준비해야 44 됩니다. ต้องเตรียมหน่อย 그 นะครับ 예수님께서 직접 하셨던 말씀이에요. ซึ่งเป็นพระคำที่พระเยซูพูดเอง 뭐라고 되어 있냐면은 บอกไว้ว่ายังไง 자 자막 좀 ขึ้นให้ด้วย 띄워주실래요? เร็วๆหน่อยนะครับ 제가 그냥 하겠습니다. 그러면 เดี๋ยวผมเปิดเองก็ได้นะครับ 요한복음 8장 44절 한번 펴보십시오. จะเป็นยอห์นนะครับยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 44 นะครับ 제가 읽을게요. ผมจะอ่านนะครับ 너희는 너희 아비 마귀에서 났으니 ท่านทั้งหลายมาจากพ่อของท่านคือมาร 너희 아비 욕심을 너희들 행하고자 하느니라. และท่านใครจะทำตามความปรารถนาตามของพ่อท่าน 저는 처음부터 살인한 자요 มันเป็นผู้ฆ่าคนตั้งแต่ปฐมกาล 진리가 그 속에 없었으므로 และไม่ได้ตั้งอยู่ในสัจจะ 진리에 서지 못하고 เพราะมันไม่มีสัจจะ 거짓을 말할 때마다 제 것으로 말하나니 เมื่อมันพูดเท็จมันก็พูดตามสันดานของมันเอง 이는 저가 거짓말장이요 เพราะมันเป็นผู้มุสา 거짓의 아비가 และ 되었습니다. เป็นพ่อของการมุสา 예수님께서 พระเยซู 그 당시에 유대인들을 보고 한 이야기입니다. ได้พูดกับคนยิวในสมัยนั้น 아브라함이 그들의 조상을 믿고 있는 그 유대인들을 보고 คนยิวที่เชื่อว่าอับราฮัมเป็นบัมพบุรุษ 하나님을 잘 믿는다고 하는 그들 ก็พวกเขาเชื่อว่าพวกเขาเชื่อพระเจ้าอย่างดี 유대교의 가르침을 받고 교리를 따라 잘 살던 그 사람들 คนเหล่านั้นที่เชื่อในศาสนายูดาห์แล้วก็ 그들은 ติดตามมานาน 정말 율법에 흠이 없이 살 만큼 성실하게 사는 사람들이었습니다. แล้วเป็นคนที่ใช้ชีวิตซื่อสัตย์และติดตามธรรมบัญญัติโดยไม่มีตำหนิเลย 근데 예수님 그들 보고 뭐라고 말했냐면 แต่พระเยซูก็บอกกับคนเหล่านั้นว่า 너희는 너희 아비 마귀에서 났다라고 말했습니다. ท่านทั้งหลายมาจากพ่อของท่านคือมาร 자, 이 말을 해석하면 어떤 말입니까? ถ้าหากว่าแปลความหมายนี้คืออะไร 희진이 너는 네 아비 마귀에서 났어 그 말이에요. ฮีจินเธอมาจากพ่อของเธอคือมาร 자, 내 아버지가 마귀라는 거예요. ก็บอกว่าพ่อของผมคือ 나는 มาร 마귀 새끼라는 หมาย 겁니다. ของผมเป็นลูกมาร 누가? ใคร 예수님이 나를 보고 한 이야기예요. พระเยซูบอกกับผมอย่างนั้น 나는 그렇게 생각하지 않아요. ผมอาจจะไม่คิดอย่างนั้น 나는 성이 박가예요. ผมเนี่ยนามสกุลผา 우리 아버지도 박가고 แล้วพ่อผมก็ผา 나도 박가고 ผมก็ผา 나는 그 아무 상관없는 사람인데 ผมเป็นคนที่ดูไม่เกี่ยวข้องอะไร 내 아버지가 마귀라고 이야기하는 거예요. แต่บอกว่าพ่อของผมคือมาร 말이 되는 ก็ 소리입니까? เป็นเรื่องที่ใช่เหรอ 저는 어릴 때요. ตอนผมเล็ก 제 나이가 6살 때에 ๆ ตอนผมอายุ6 ขวบ 지금은 세상을 떠나신 선님이 계셔요. ก็มีพระท่านหนึ่งที่ตอนปัจจุบันเสียชีวิตไปแล้วนะครับ 합천 해인사에서 돌을 닦으셨던 성철 선님이라는 분이 계셔요. จะมีพระท่านหนึ่งชื่อว่าพระทรงเชยซึ่งเขาเนี่ยอยู่ที่วัดแห่งหนึ่งแล้วมีชื่อเสียง 지금까지 โด่งดัง 불교가 시작되면서 내려왔던 가르침을 뒤집은 사람이 그분입니다. แล้วคนคนนี้เป็นคนที่พลิกคำสอนของศาสนาพุทธค่อนข้างเยอะ 불교의 가르침이 도노 점수였는데 คือการคำสอนของในศาสนาพุทธ 도노 점수가 틀렸고
돈어 점수. 그냥 그대로 통용해요. ก็คือในศาสนาพุทธเนี่ยเขาก็จะมีการสอนในหลักคำที่เรียกว่าโทโนชมซูนะครับ 돈어라 말은 단번에 깨달아서 ซึ่งคำนี้เนี่ยแปลว่าเข้าใจตระหนักรู้ 점수라 말은 แล้วชงซูเนี่ยแปลว่า 살아가면서 그 노력과 경지를 도달하는 걸 말합니다. คือการพยายามในชีวิตเพื่อให้ไปถึงสิ่ 그게 งนั้น 불교의 ซึ่ง 가르침이었어요. ปกตินี่คือคำสอน 근데 성절 스님이 แต่พระท่านนี้ที่ชื่อ 그걸 ทรงเชิญ 완전히 뒤집어 버렸습니다. เขาก็เป็นคนพลิกคำสอนเหล่านี้ 돈어 온수라고 เขาเรียกว่าโทโนองสู 단번에 깨달아서 경지에 도달해서 삶을 산다로 가르쳤어요. คือเป็นการตระหนักรู้ในครั้งเดียวแล้วก็ไปถึงจุดสูงสุด 그분은 합천 해인사에 들어오셔서 เขาเนี่ยเข้ามาในวัดฮับชอน 8년 동안 암자에 앉으셔서 แล้วก็อยู่ดำรงตำแหน่ง 8 ปี 큰 반석 위에 앉아가지고 เสร็จแล้วก็ไปยืนนั่งบนหินขนาด 그 ใหญ่ 반석을 떠나지 아니하시고 แล้วก็ไม่ลุกจากตรงนั้นเลย 8년을 거기서 돌을 닦으셨던 분. แล้วก็พยายามที่จะนั่งทำประมาณ 8 ปี 이 나라는 그래도 날씨가 괜찮아요. ประเทศนี้เนี่ยถือว่าอากาศไม่เป็นไร 제가 살고 있는 합천 해인사는 해발이 약 570에서 600고지가 되는 แต่ 곳이에요. ว่าที่ผมอยู่คือที่ฮับชอนเนี่ยคือมีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 570 ถึง 590 겨울 날씨가 되면 영하 30도, 40도까지 แล้ว 올라가요. พอถึงฤดูหนาวก็ติดลบประมาณ 30 ขึ้น 자, ไปได้ 거기에서 8년 동안 앉아서 돌을 닦으셨습니다. ซึ่งท่านเนี่ยนั่งอยู่แถวนั้นแล้วก็แสดงธรรมแบบนั้น 그래도 เป็นเวลา 그 8 ปี 경지를 깨달지 못해서 ก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงจุดสูงสุด 다시 ได้ไหม 철조망을 쳐놓고 ก็เลยเอารั้วเหล็กมากั้น 10년을 돌을 닦아서 แล้วก็ไปนั่ง 이분이 이걸 발견을 한 거예요. นั่งบำเพ็ญนั่งจนไปอีก 10 ปีแล้วค้นพบสิ่งนี้ครับ 한국의 최고의 불교 조계종에서 ซึ่งในประเทศเกาหลีเนี่ยศาสนาพุทธระดับ 그걸 สูงสุด 맡아서 해달라고 초청을 했지만은 ก็มาเชิญอาจารย์ท่านนี้ไปเป็นผู้รับผิดชอบ 이분은 ทั้งหม 그걸 ด 거절하고 나는 그냥 이렇게 그냥 돌을 닦으며 แต่พระ 살겠다. ท่านนี้ก็จะปฏิเสธทุกอย่างแล้วบอกว่าฉันน่ะจะอยู่อย่างนี้ 전두환 정권 당시에 ในสมัยรัฐบาลของชอนดู 전두환 วาน 대통령 직접 해인사에 찾아가셔서 ชอนดูวานก็ไปหาเองกับมือ 그분을 조계종으로 초청해서 그때 오셨습니다. เพื่อที่จะไปเชิญเข้ามาแล้วเขาก็มาครับ 그때 오셔가지고 그분이 발표한 것이 แล้วตอนที่เขามาแล้วเขาประกาศบอกกับทุกคน 도노 점수가 틀렸다. ว่าโทโนชนซูเนี่ยผิดแล้ว 도노 온수가 맞다. ต้องเป็นโทโนองซูนั่นเอง 그래서 그분이 마지막에 세상을 떠나면서 และตอนก่อนที่ท่านจะเสียชีวิต 그분의 딸이 선임으로 계셨던 필이라고 하는 여자 선임이 있었습니다. ลูกสาวของเขาเนี่ยก็จะเป็นพระก็คือเป็นแม่ชีอยู่เหมือนกัน 45년 동안 불도에 들어가 살면서 태어졌던 걸 딸을 불러놓고 คือเขาเนี่ยก็เข้าไปอยู่ในวัดเป็นเวลา 45 ปี 그분이 แล้วแยกจากลูก 남겼던 유언이 인터넷에 많이 올라와 있습니다. แล้วก็เหมือนเป็นคำสั่งเสียงกับลูกซึ่งเขาอยู่ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะเลย 내 죄가 บอกว่าความบาปของฉัน 산보다 높은데 มันมากยิ่งกว่าภูเขา 내 죄가 저 바다보다 깊은데 บาปของฉันมันลึกยิ่งกว่ามหาสมุทร 날도를 어떻게 하라고. แล้วจะให้ฉันทำยังไง 여기는 구원자가 없다. ที่นี่ไม่มีใครจะช่วย 죄를 해결할 자가 없다. ไม่มีใครจะช่วยเรื่องบาป 딸 피리를 보고 บอกกับลูกสาวว่า 피리야 내가 잘못 선택했다. พี่ดีฉันเลือกผิดไปแล้ว 나는 지옥 간다. ฉันคงจะไปนรกแหละ 여기는 구원자가 เพราะ 없다로. ที่นี่ไม่มีใครจะช่วยเลย 예, 그 왜 그랬냐면요. ตอนนั้นเขาพูดอย่างนั้นเพราะว่า 그분은 정말 돌을 닦으시면서 ท่านนี้เนี่ยก็คอยที่จะไปนั่ง 당신이 สมา 죄가 ธิ 많다는 걸 알고 있습니다. ท่านก็รู้ว่าท่านมีบาปเยอะ 발견을 했어요. แล้วก็พบแล้ว 그런데 그걸 해결해 줄 구원자가 없었습니다. แต่พยายามแก้ปัญหาก็แก้ไม่ได้ไม่มีใครจะช่วย 정말 그걸 찾아서 몸부림을 쳤습니다. พยายามที่จะแสวงหาเรื่ 8년이나 อย 수행을 하고 10년을 철망을 쳐놓고 수행을 했지만은 ๆนั่งบำเพ็ญนั่งอยู่เป็นเวลา 8 ปีบวกกับอีก 10 ปี 그 구원자를 만나지 못해서 แต่ก็ไม่สามารถเจอกับคนจะมา 그분이 ช่วย 마지막에 세상을 떠나시면서 สุดท้ายตอนก่อนเสียชีวิต 나는 지옥 간다로 하며 ก็พูดกับ 떠나가셨어요. ลูกสาวว่าฉันคงจะไปนรกแหละ
왜 그랬을까요? ทำไมถึงได้พูดอย่างนั้น 당신이 믿는 불도를 통해서 고행을 하고 노력을 하고 애를 써보지만 ตัวท่านเองก็พยายามครับพยายามที่จะประพฤติตนให้ดีพยายามที่จะนั่งสมาธิและบำเพ็ญ 육체의 몸으로는 행동으로는 죄를 안 지을 수 있는데 แน่นอนร่างกายอาจจะไม่ได้ไปทำผิดอะไรด้วยการกระ 마음에서 ทำ 올라오는 수많은 죄를 해결할 수 없는 거예요. แต่ว่าสิ่งมากมายที่เกิดขึ้นในใจมันไม่สามารถเคลียร์ออกไป 생각으로 ได้ 짓는 죄 ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยตาหรือว่าด้วยใจ 이걸 해결할 수 없는 거예요. ก็ไม่สามารถแก้ไขได้ 그래서 몸부림을 치고 고행을 해보지만 จึงพยายามดิ้นรนพยายามที่จะนั่งทุกข์อยู่ตรง 그게 นั้น 해결이 안 되는 걸 그분이 발견하시면서 แต่ก็ได้ค้นพบว่าไม่สามารถแก้ปัญหาได้ 그분이 마지막에 남겼던 말이 그 말입니다. และคำพูดสุดท้ายที่ท่านพูด 근데 이 ก่อนจาก 성경에서 ไป 뭐라고 ก็อย่างนี้ 말해주고 있느냐? แต่พระคัมภีร์บอกว่า 너는 네 아비 마귀에서 났다라고 가르쳐 줍니다. พ่อของท่านมาจากพ่อของท่านคือหมา 아, 내가 죄를 짓는 것은 อ๋อที่ฉันทำบาป 내가 마귀 새끼니까 죄를 지을 수밖에 없구나. อ๋อฉันได้แต่ทำบาปเพราะฉันเป็นลูกหมา 내 เอง 안에는 죄밖에 อ๋อใน 없구나. ฉันมันมีเพียงแต่บาปเท่านั้นเอง 네 아비 마귀에서 났다. อ๋อเธอมาจากพ่อของเธอคือ 너도 บาป 네 มา 마귀처럼 마귀 욕심을 따라 지내려고 และเธ 한다. อเนี่ยพยายามที่จะใช้ชีวิตตามความโลภของ 그 มัน 마귀는 처음부터 มานั้น 살인자였다. เป็นฆาตกรตั้งแต่ปฐมกาล 진리가 그 속에 없었다 그랬습니다. แล้วก็บอกว่าไม่มีความจริงอยู่ในนั้นเลย 인간은 처음부터 진리가 들어온 적이 ซึ่ง 없어요. ตั้งแต่แรกเลยมนุษย์ไม่มีความจริงอยู่ใน 많은 นั้น 사람들이 성경을 잘못 이해하고 คือไม่ 계십니다. มีสัจจะอยู่คนมากมายเข้าใจ 인간의 ผิด 마음에 하나님이 들어왔다가 죄를 범한 게 아닙니다. มันไม่ใช่ว่าอ๋อมนุษย์เราค่อยทำไปค่อยทำบาปผิด 하나님의 창조의 목적으로 만들어진 건 사실이에요. มันเป็นความจริงที่ว่าพระเจ้าได้สร้างขึ้น 생기를 มา 불어넣고 생명이 된 것도 사실인데 แล้วก็ระบายลมปราณจนได้เป็นผู้มีชีวิต 에덴 동산에 옮겨놓고 เมื่อย้ายไปสู่สวนเอ 하나님 그 เดน 인간을 보고 พระเจ้ามองไปที่มนุษย์นั้น 다스리고 지키라 그랬습니다. แล้วก็บอกว่าให้ปกครองและรักษา 왜 다스리지 못하고 지키지 แต่ทำไมพวก 못했을까요? เขาจึงปกครองไม่ได้และรักษาไม่ได้ 그러니까 본인이 하나님에게 다스림을 받고 있었다면 ถ้าเขาได้รับการดูแลจาก 그 พระเจ้า 말씀이 아담을 다스려주고 있다면 ถ้าพระคำนั้นคอยปกครองอาดัม 아담 อยู่ 모든 걸 다스릴 수 있었겠지. อาดัมก็คงจะสามารถปกครองทุกอย่าง 그 ได้ 마음에 하나님이 계시지 않았기 แต่ 때문에 เนื่องจากในใจเขาไม่มีพระเจ้าอยู่ 결국은 뱀의 말을 들었을 때 สุดท้ายเมื่อได้ยินเสียงของ 그 งู 뱀의 말을 따라갈 수밖에 จึง 없는 ได้ 거예요. แต่ไปตามเสียงนั้น 여러분 수많은 말씀을 듣고 เราฟังพระคำมากมาย 죄가 없다, แล้วบอกว่าไม่มีบาป 의롭다, เป็นคนชอบธรรม 거룩하다, บริสุทธิ์ 온전하다. และสมบูรณ์ 아멘. อาเมน 해요. เขาเราพูด 정말 마음에 하나님이 계십니까? แล้วในใจมีพระเจ้าอยู่ 내 마음에 하나님이 있다면 ถ้ามีพระเจ้าอยู่ใน 그 ใจเรา 말씀은 여러분을 절대로 죄악으로 살도록 놔두지 않을 พ 겁니다. ระคำนั้นจะไม่ปล่อยให้เราใช้ชีวิตโดยตามความ 나는 บาปอยู่ 죄에 อย่างนั้น 끌려갈 수밖에 없겠지만 เราอาจจะได้แต่ถูกลาก 내 ไป 마음에 하나님은 나를 그래서 끄집어내요. แต่พระเจ้าที่อยู่ในเราก็ 내 จะลากเรา 마음과 싸워서 이겨줘요. คือจะสู้ให้เราและชนะ 그래서 우리는 죄가 없다는 말을 논리로 받아들이고 เพราะฉะนั้นเราจึงรับคำว่าไม่มีบาปเข้ามา 육체가 원하는 삶을 따라 즐겨버리기 แต่หลา 때문에 ยครั้งเนี่ยเรารู้แค่ความรู้แล้วเนื้อห 육을 นังก็ 따라 ปล่อยไป 살아가는 삶을 사는 แล้ว 거예요. ก็ใช้ชีวิตตามเนื้อหนัง 자, ไป 이 예수님이 여기 마태복음 16장에 뭐라고 말했습니까? ในนี้ในมัทธิวบทที่ 16 นั้นพระเยซูบอกว่า 당신의 제자 베드로를 보고 บอกกับเปโตรที่เป็นลูกศิษย์ของเขาบอกว่าอะไรครับ 다시 본문으로 한번 돌아가 กลับไป 볼게요. ที่พระคำหลักของเราตอนแรกนะครับ 자, 예수님께서 이렇게 พระเย 말씀하셨어요. ซูตรัสบอกอย่างนี้ครับ 21절 읽어드릴게요. ข้อที่ 21 นะครับ 이때부터 예수께서 예수 그리스도께 자기가 예루살렘에 올라가 가서 장로들과 대사장들과 세관들에게 많은 고난을 받고 죽임을 당하고 제3일에 살아나야 할 것을 제자들에게 비로소 가르치시니 ตั้งแต่เวลานั้นมาพระเยซูทรงเริ่มเผยแก่เหล่าสาวกของพระองค์ว่าพระองค์จะต้องเสด็จไปกรุงเยรูซาเล็มและจะต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการจากพวกผู้ใหญ่และพวกมหาปุโรหิตและพวกธรรมจารย์จนต้องถูกประหารชีวิตแต่ในวันที่3พระองค์จะทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมาใหม่ 왜 예수님이 예루살렘 올라가서 ทำไมพระเยซูจึงต้องไปที่เยรูซาเล็ม 대제사장들과 แล้วเจอกับพวกมหาปุโรหิต 세관들에게 많은 고난을 받아야 แล้ว 했고 เจอกับพวกธรรมจารย์แล้วต้องเจอความทุกข์ทรมาน 죽임을 당하고 แล้วต้องตาย 제3일에 살아나야 할 것을 이야기를 했습니다. แล้วบอกว่าจะฟื้นขึ้นใน3 วัน 그럼 이거는 제자들이 할 수 있는 게 뭐가 있어요? แล้วในนี้มีอะไรที่พวกสาวกทำได้บ้างครับ 이 문제 앞에
เมื่อมีปัญหาแบบนี้ 예수님이 이 땅에 오신 목적이 뭐였습니까? จุดมุ่งหมายที่พระเยซูมาบนโลกนี้คืออะไรครับ 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 พระเจ้าทรงรักโลกนี้ 독생자를 주셨으니 จนได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของ 이는 พระอง 저를 ค์ 믿는 자마다 บรรดาผู้ที่วางใจในพระองค์ 멸망치 않고 จะไม่ถึงความพินาศ 영생을 얻게 하려 하심이라고 แต่ 되어 ได้มาซึ่ง 있습니다. ชีวิตนิรันดร์ครับ 이게 요한무 3장 16절에 นี่คือพระ 기록되어 คำที่เขียนไว้ในยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16 자, 하나님이 희진이를 이처럼 사랑하사 คือพระเจ้าทรงรักฮีจินขนาด 독생자 예수님을 이 땅에 보내주셨는데 จึงได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียว 그 ของพระเจ้าล 예수님을 งมา 보내주신 이유가 뭐예요? และเหตุผลที่ส่งพระเยซูมาเพื่ออะไรนะครับ 자, 그 예수를 믿는 희진이를 통해서 คือโดยผ่านทางฮีจินนะครับ 멸망하지 않고 โดยผ่านทางพระองค์เนี่ยเราจะไม่พินาศ 영원한 생명을 영생을 얻게 해주기 위해서였습니다. แต่ทำให้เพื่อที่จะมีชีวิตนิรันดร์ 우리 하나님 형상대로 지어진 건 사실이에요. มันเป็นความจริงที่ว่าพระเจ้าสร้างเราตามฉายา 우리에게는 영생 자체는 없습니다. แล้วในเราเองเราไม่ได้มีชีวิต 우리는 เอง 산영이에요. เราเนี่ยเป็นแค่ 죽을 수 있는 영이다 말입니다. เป็นแค่วิญญาณที่ได้แต่ตาย 잘못하면 죽어야 돼요. วิญญาณที่ถ้าผิดก็ได้แต่ตาย 그래서 예수님은 이 땅에 오실 때에 แต่เมื่อพระเยซูลงมาบนโลกนี้ 고린전서 15장 45절에 들어가 보면 ถ้าเราดูใน1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 첫사람 ที่ 아담은 산영과 같이 40บอกว่าเหมือนอาดัมที่เป็นวิญญาณแรกที่มีชี 마지막 วิต 사람 아담은 살려주는 영이라고 되어 있습니다. แล้วก็พูดถึงคนสุดท้ายก็คืออาดัมซึ่ง 첫사람 ให้ชีวิต 아담 우리 인간 하나님이 만든 창조된 인간 아담은 คืออาดัมมนุษย์คนแรกที่พระเจ้าทรงสร้างขึ้นมา 산영이 되었다. ได้เป็นวิญญาณที่ 생기를 มีชีวิต 불어넣었을 때 เมื่อตอนที่ระบายลงปานก็ได้กลายเป็นผู้มีชี 살아있는 วิต 영이에요. คือเป็นวิญญาณ 그 ที่มีชีวิต 말씀을 믿고 지키면 เมื่อตอนที่ฟังพระคำนั้นแล้วเชื่ออย่างนั้น 살아요 รักษาก็จะมี 근데 ชีวิต 말씀을 거역하게 되면 แต่ถ้าต่อต้านพระคำนั้น 하나님과 끊어져서 죽어버립니다. ก็จะตัดขาดจากพระเจ้าแล้วก็ตาย 쓸모없는 거죠. ก็จะไม่มีประโยชน์ 그래서 인간은 말씀을 안 받아들였기 ซึ่ง 때문에 เป็นเพราะมนุษย์ไม่ยอมรับพระค 말씀이 인간을 잡아주거나 지켜줄 수 없었다는 것입니다. ำพระคำก็เลยไม่สามารถที่จะปกป้องรักษา 말씀이 และยึดไว้ 하나님은 ได้ 아담을 다스리고 주고 싶고 พระคำเนี่ยอยากจะปกป้องอยากดูแล 말씀이 อาดัม 아담을 지켜주고 พระคำ 싶은데 อยากจะคอยดูแลรักษา 그 อาดัม 말씀이 그 마음에 안 들어가니까 แต่พอพระคำไม่เข้าไปในใจ 그 인간의 죄에 끌려갈 때 ตอนที่มนุษย์ถูกลากไปตามบาป 잡아주거나 지켜줄 수 없다는 ก็ไม่ 것입니다. สามารถที่จับไว้หรือปกป้องไว้ได้ 여러분 부모들이 여러분 자랄 때 이런 얘기 많이 하실 เหมือน 겁니다. พ่อแม่ของเราเมื่อเราเติบโตเขาก็พูด 착하게 살아라. เป็นคนดีนะ 선하게 살아라. ใช้ชีวิตดีนะ 죄 짓지 마라. อย่าทำบาปนะ 싸우지 마라. อย่าทะเลาะนะ 그런 말 안 들어보셨나요? เราไม่เคยได้ยินแบบนั้นกันหรอกครับ 공부해라. ตั้งใจเรียนนะลูก 공부해서 남주나 ตั้งใจเรียนแล้วมัน 열심히 살아라. ให้ใครรัก 착하게 เราได้เอง 살아라. ต้องเป็นคนดีนะ 수없이 듣고 컸어요. เราได้ยินมาตั้งแต่เล็กๆครับ 착한 말 하는 걸 괴로워도 거짓말은 재밌어요. แต่ว่าการพูดดีเนี่ยมันก็ยากแต่ว่าการพูดโกหกมันกลับง่ายกว่า 존댓말 하는 건 굉장히 부담스러운데 요구하는 건 정말 재밌어요. การจะพูดคำไพเราะมันรู้สึกหนักใจ แต่ก็พูดอะไรด่าหน่อย หรือพูดง่าย ๆ ก็ง่ายสนุก 다른 사람은 저는 그게 정말 재밌더라고요. ซึ่งสำหรับผมเองก็เป็นอย่างนั้นก็รู้สึกว่าสนุกในการ 남을 พูด 때리는 게 재밌고요. พอไปตีคนอื่นหน่อยก็สนุก 남의 ดี 물건 훔쳐오는 게 재밌고요. บางทีไปหยิบของคนอื่นหน่อยก็สนุก โยกว่านี่ ดี 재밌고 บางครั้งก็ 싸우는 게 재밌고 หรือว่าทะเลาะ 전 그게 좋았어요. ก็กลับชอบอย่างนั้น 근데 어른들은 그걸 못하게 해요. แต่ผู้ใหญ่ก็จะไม่ให้เราทำ 여러분들은 부모님이 싸우라 그럽니까? พ่อแม่ของเราล่ะครับ บอกให้ทะเลาะกันเลยอย่างนี้หรือเปล่าครับ 근데 왜 싸워요? แต่ทำไมเราจึงทะเลาะล่ะครับ 하도 많이 들어서 싸우면 안 되는 거 아시죠? เราก็ได้ยินมาบ่อยรู้ว่าไม่ควรทะเลาะใช่ไหมครับ 자식을 사랑해야 되고 아내를 사랑해야 되고 เราก็ต้องรักลูกรักภรรยา 근데 그 사랑이 안 되잖아요. แต่กับหลายครั้งกับรักไม่ได้ 좋아하고 싶은데 미워지잖아요. เราก็อยากจะชอบเขาแต่กลับเกลียดเขา 맞죠? ใช่ไหมครับ 잘해주려고 하는데 화가 หลาย 나잖아요. ครั้งอยากทำดีให้เขาแต่อยู่ดีๆก็หงุดหงิดโมโห 오래간만에 마음 탁 끄고 잘해줘 마음 잡고 있는데 หลายครั้งเราก็ตั้งใจว่านานๆครั้งเราอยากจะดี 딱 ต่อเขา 눈대 쳐다보자 날 보고 아주 여보 당신 그게 뭐야? แต่พอเจอกันปุ๊บโอ้ยคุณทำอะไรเนี่ย 그러면 잘해주려고 했던 마음이 다 온데간데 없어지고 샹 하고 나오죠, 그죠? จากจิตใจที่อยากจะทำดีให้กับเขากับด่าเป็นคำหยาบออกมากันใช่ไหมครับ 그게 인간이에요. นั่นคือมนุษย์ครับ 왜요?
เพราะอะไรครับ 왜 그게 안 될까요? ทำไมมันจึงเป็นอย่างนั้นไม่ได้ 이 죄를 다스릴 수 있는 내게는 어떤 힘의 역량이 없다는 เพราะว่า 거예요. เราไม่มีพลังพอจะปกครองเหนือความบาปนี้ 내 안에는 처음부터 뭐가 없느냐? เมื่อในเราเนี่ยมันไม่มีตั้งแต่แรก 여기는 하나님의 영이 들어온 적이 없어요. คือไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้าเข้ามา 그래서 ไว้ 우리 인간에게 เพราะฉะนั้นมนุษย์เรา 하나님 영이 없기 때문에 เนื่องจากไม่มีวิญญาณของพระเจ้า 첫산 아담은 산영이다 그랬습니다. คือมนุษย์คนแรกอาดัมเนี่ยจึงเป็น 산영이 되어 있지 วิญญาณที่มีชีวิต 살려주는 영은 아니에요. แต่ไม่ใช่วิญญาณผู้มี 죄를 ชีวิต 이기는 존재는 아니다 หมาย 말이에요. ความว่าไม่ใช่คนที่จะเอาชนะบาป 내가 เองได้ 잘못하면 죽어야 되는 존재예요. คือเป็นคนที่ถ้าทำผิดก็ได้แต่ตาย 근데 두 번째 오신 아담 예수님은 แต่ถ้าเป็นพระเยซูคืออาดัมคนที่สอง 고린도전서 15장 45절에 가보면 หนึ่งโครินธ์บทที่15ข้อที่ 그 46บอก 예수님은 ว่า 살리는 영이라고 기록되어 있습니다. พระเยซูเป็นวิญญาณผู้ซึ่งให้ชีวิต 자, 첫사람 아담은 산영과 같이 เหมือนกับอาดัมคนแรกที่เป็นวิญญาณ 마지막 사람 아담은 살리는 영이라고 나옵니다. ซึ่งในนั้นบอกว่าเป็นวิญญาณผู้ที่จะให้ชีวิต 자, 예수님은 나를 살려내는데 พระเยซูเนี่ยผู้เป็นผู้ให้ 나는 ชีวิต 누구를 살려주신 존재가 아니다 แต่ 말이에요. ตัวเราเองไม่ใช่คนที่จะ 나는 ให้ชีวิต 살아있지만 ถึงแม้เราจะมีชีวิต 내가 อยู่ 잘못하면 แต่ถ้าเราทำผิด 그때부터 죽어요. ตั้งแต่ตอนนั้นเราก็ตาย 죽는 게 뭐냐? ตายคืออะไร 목적에서 벗어나는 거예요. คือหลุดออกมาจากเป้าหมาย 하나님이 나를 당신의 목적으로 창조한 건 사실이지만 มันเป็นความจริงที่ว่าพระเจ้าได้สร้างเราขึ้นมา 하나님의 창조를 따라 살아갈 수 없는 존재로 와버린 거예요. แต่เรากลายเป็นคนที่ไม่สามารถตาม 어디서 พระเจ้าได้ ตั้งแต่เมื่อไหร่ 에덴 동산에서 ตั้งแต่ที่สวนเอเดน 옮겨 놓자 พอ 말자 ย้ายไปไว้ตรงนั้นปุ๊บ 그는 하나님의 말씀을 거역하고 เขาก็เริ่มทำขัด 뱀의 คำสั่ง 말을 받아들여요. แล้วก็ไปรับคำของงู 자, 그 인간의 마음에 하나님이 들어온 적이 없어요. ซึ่งมนุษย์เนี่ยพระเจ้าไม่เคยเข้ามาอ 그래서 ยู่ในใจ 오늘 นั้น 읽었던 이 요한복음 8장 44절에 ซึ่งในยอห์นบทที่8ข้อที่44นั้น 진리가 처음부터 그 속에 없었다 บ 그랬습니다. อกว่าไม่มีสัจจะอยู่ในนั้นตั้ 너는 งแต่ 네 แรก 아비 แล้ว 마귀에서 났고 เพราะว่าเธอเนี่ยมาจากพ่อของ 네 ท่าน 아비 คือมาร 욕심을 너도 행하고자 한다. แล้วก็กระทำตามที่พ่อต้องการ 저는 처음부터 진리 그 속에 없었고 ไม่ได้มีสัจจะอยู่ในนั้นตั้งแต่แร 거짓을 ก 자기 것으로 말한다. แล้วพูดเป็นสิ่งมุส 자, า 우리 인간의 마음에는 ในใจของมนุษย์เรา 처음부터 하나님의 형상대로 만들어진 건 เป็น 사실이지만 ความจริงที่ว่าได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยพระเจ้าครับ 영이신 하나님이 내 속에 언제 들어왔느냐? แต่พระเจ้าที่เป็นพระวิญญาณเข้ามาในเราตั้ง 거기 แต่เมื่อไหร่ 들어온 적이 없어요. อันเนี้ยไม่เคยเกิดขึ้น 자, 하나님 내 안에 계셨다면 ถ้าพระเจ้าอยู่ในเรา 하나님이 선하게 따먹게 พระเจ้าจะ 놔뒀겠습니까? ปล่อยให้กินผลในความสำนึกในความดีความชั่วหรอครับ 절대로 그렇게 안 했겠지. ไม่เป็นอย่างนั้นเด็ดขาด 내 안에 하나님이 계셨는데 เพราะพระเจ้าอยู่ในฉันนี่นะ 뱀이 이겨서 내가 선악을 따먹었나요? มารซาตานมันชนะเราก็เลยกินให้เรากินได้หรอ 그럼 ครับ 내가 예수 믿으면 뭐합니까? อ้าวถ้าอย่างนั้นมีเชื่อพระเยซู เยซู แล้วได้อะไร 믿어도 ต่อให้เชื่อพระเยซู 죄가 이기면 ถ้าบาปชนะเรา 죄에 ได้ 끌려가야 แล้ว 되는데 เราก็จะถูกลากไปตามบาป 아무 นั้น 소용없잖아요. ก็ไม่มีประโยชน์ 자, 이 예수님은 พระเยซูเนี่ย 죄를 이기신 분이에요. เป็นผู้ที่ชนะความบาป 죄를 끝내신 เป็น 분이에요. ผู้ที่จบความบาป 죄를 종집으로 찍으신 분. ทำให้ความบาปนั้นได้จุดสิ้น 그리고 สุดลง 당신의 의를 이루신 분이에요. และทำให้ความชอบธรรมนั้นได้เกิดขึ้น 그래서 우리 마음에 ในใจของพวกเราค 이 รับ 영이신 하나님이 들어오지 않았기 때문에 เนื่องจากพระเจ้าซึ่งเป็นพระวิญญาณยังไม่ได้เข้ามา 인간은 그때부터 하나님의 목적에서 벗어나서 ก็ได้แต่ออกจากจุดมุ่งหมายของพระ 죄악된 เจ้า 삶을 살기 시작한 แล้วก็ 거예요. ใช้ชีวิตแบบนั้นอย่าง 그게 น่าสมเพช 인간의 시작이에요. นั่นคือจุดเริ่มต้นของมนุษย์ 오전에 노마수리 5장을 펴놓고 찾아서 이야기 ช่วง 읽었어요. เช้าวันนี้ได้เปิดพระคำโรมบทที่ 5 แล้วอ่านกัน 5장 19절에 ในบทที่ 5 ข้อที่ 한 사람이 19 순종치 아니함으로 บอกว่าด้วยการเพราะคนคนเดียวที่ไม่ได้ 많은 เชื่อฟัง 사람이 뭐가 됐다고요? คนเป็นอันมากจึงกลายเป็นยังไงนะครับ 죄인 된 것 같이 그랬죠? เป็นคนบาปฉันใดใช่ไหมครับ 자, 18절에서는 ในข้อที่ 18 บอกว่า 한 범죄로 ด้วยการลงโทษนะครับ 많은 사람의 정죄 이런 것 같이 ด้ว 그랬습니다. ยการละเมิดครั้งเดียวทำให้การลงโทษมาถึงคน 한 ทั้งปว 범죄는 ง 뭐고? คือการละเมิดครั้งหนึ่ง 한 범죄가 뭐예요? แล้วการลงโทษคืออะไร 인간이 뭘 잘못했나요? มนุษย์ทำผิดอะไรครับ 우리는 잘못한 걸 죄라고 생각합니다. เราชอบคิดว่าการทำผิดนี้คือบาป 물론 그것도 죄가 맞겠지. ใช่ครับมันอาจจะเป็นบาป 성경은 그걸 범죄라고 말합니다. แต่พระคัมภีร์เรียกสิ่งนี้ว่าการกระทำบาป 죄가 내 속에 들어와서
ความบาปที่เข้ามาในเรา 그 죄가 내 몸을 통해서 และบาปนั้นก็ออกมาโดยผ่านร่างกายเรา 행위로 그 죄를 짓게 하는 เป็ 거예요. นการกระทำไปทำนั่นเอง 지나가는 아가씨 엉덩이를 만져봐. อ๋อแต่ก้นของผู้หญิงคนนี้สิ 정말 매력적이잖아. โอ้ดูสิมีเสน่ห์ 사람이 만데 어떻게 만져? โอ้ยคนเยอะแต่ไม่ได้หรอก 지나가다가 살짝 넘어지지 만지면 เอา 되잖아. ก็เดินไปแล้วก็สะดุดล้ม 그러면 แก้มไปจับ 되겠네. อ๋อได้นี่ 자, 그게 누가 주는 거예요? ใครทำให้เป็นอย่างนั้น 인간의 마음 있는 생각이란 죄가 คือความคิดคือบา 내 ปที่อยู่ในเรา 생각을 동원해서 มันพยายาม 행동으로 옮기게 만드는 일을 ระด 해요. มความคิดทำให้เราไปสู่การ 자, กระท 이걸 놓고 예수님이 이 땅에 오셨을 때에 ำซึ่งตอนที่พระเยซูมาบนโลกนี้ 마가복음 7장 21절과 23절에서 이렇게 ในมาระโก 말씀하셨어요. บทที่ 7 ข้อที่ 21 ถึง 23 บอกอย่างนี้ 자막 ครับ 빨리 찾으세요. พระคำขึ้นให้นิดหนึ่งนะครับ 사람의 속에서 악한 것이 나와서 그 사람을 더럽게 한다라고 되어 있습니다. บอกว่าในมนุษย์นั้นมีสิ่งสกปรกอยู่ข้างในแล้วทำให้เป็นมลทิ 자, น 그다음 뭐라고 되어 있어요? แล้วถัดมาบอกว่าอะไรครับ 속 곧 사람의 마음에 나오는 것은 악한 생각. คือสิ่งที่อยู่ภายในใจมนุษย์คือความคิดชั่ว 그 ร้าย 악한 생각이 어떤 거예요? ความคิดชั่วร้ายนั่นคืออะไร 엄란한 마음, มีทั้งใจที่ล่วงประเวณี 도둑질하고 싶은 마음 มีทั้งการลักขโมย 살인하고 싶은 มีทั้งการ 마음. ฆ่าคน 자, 그다음 띄워주세요. และถัดมาครับ 그다음 ถัดไป 절 ข้อถัดไปนะครับ 간음하고 싶은 แล้วก็ 마음, มีทั้งความลามกใช่ไหมครับ 탐욕하고 싶은 ความ 마음, โลภ 악독한 ความอ 마음, ธรรม 속이는 การ 마음, ล่อลวง 엉뚱한 รา 마음, คะตัณหา 패기는 눈, อิจฉาตาร้อน 배방, การใส่ร้าย โจมัน ความเย่อหยิ่ง 방패. ความบัดซบ 이 모든 것이 그 사람 속 마음에서 나와서 ทั้งหมดเนี้ยมาจากข้างในใจคน 그 นั้น 사람을 더럽게 แล้ว 한다. ทำให้คนนั้นสกปรก 그게 어디로 나와요? แล้วมันออกมาที่ไหน 마음에는 엄란한 마음이 คือจากใจลามกเนี่ย 말로 มันออกมาเป็นคำพูด 행동으로 หรือการกระท 맞아요. ำใช่หรือเปล่าครับ 말을 하니까 엄란함이 올라오는 겁니까? เราพูดมันก็เลยมีความลามกเกิดขึ้นหรือเปล่าครับ 인간의 마음에 엄란한 마음이 앉아 있다가 ไม่ใช่ครับมันมีความลามกอยู่แล้ว 이게 올라와서 사람을 엄란한 사람을 만들어 แล้วมัน 버리는 ผุด 거예요. ขึ้นมาแล้วทำให้เราไปทำอย่างนั้น 인간의 마음에 죄라는 악의 영이 있다가 ในเราเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าบาปอยู่ข้าง 육체를 ใน 통해서 그 범죄를 하게 만든단 แล้ว 말입니다. มันเนี่ยแค่ปรากฏขึ้นมาโดยผ่านร่างกาย 내 ท 속에 죄가 ำบาปที่อยู่ในเรา 내 속에 지배하고 있다 그 말입니다. มันคอยครอบครองอยู่ข้างในเรา 그래서 นั่นเอง 예수님께서 요한 8장 44절에서 ซึ่งใน 요한 8장 ใน 44절 ในยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 44 บอกว่า 뭐라고 그러셨어요? บอกว่าอะไรนะครับ 네 아비가 마귀다. บอกว่าพ่อของท่านคือมาร 맞죠? ใช่หรือเปล่าครับ 너희도 그 욕심을 향하고자 한다. บอกว่าพวกท่านมีทางปรารถนาของ 그 พ่อ 아비는 ท่าน 처음부터 살인한 자다. แล้วพ่อก็เป็นผู้ฆ่าคนตั้งแต่ปฐมกา 진리가 ล 그 속에 없었다. แล้วไม่มีสัจจะอยู่ในนั้นเลย 하나님이 그 속에 들어온 적 없었다. พระเจ้าไม่เคยเข้าไปอยู่ในนั้นเลย 하나님이 있었다가 떠나서 죄가 들어온 게 아니에요. มันไม่ใช่ว่าอ๋อพระเจ้าเคยมีแล้วออกไปแล้วก็ทำอย่างนั้นไม่ใช่ 우리 인간에 하나님이 들어온 적이 없어요. แต่เป็นเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้เข้ามาอยู่ในเธอ 창조 과정에서 인간은 잘못되어 있습니다. ตั้งแต่กระบวนขั้นตอนตอนสร้างมาตั้งแต่แรกมันเริ่มผิด 말씀을 ไปแล้ว 받아들여야 되는데 แทนที่มนุษย์จะรับพระค 듣기는 듣는데 ำฟังก็จริง 안 받아들이는 แต่ไม่ 거예요. ได้รับเข้ามา 그래서 오늘 읽었던 본문의 말씀에도 แล้ว 보면 พอดูในพระคำต้นเรื่องตอนแรกของเรา 예수님이 하셨던 말씀 가운데 ในคำพูดที่พระเยซูได้พูด 당신이 비로소 십자가에 왜 죽어야 할 이유를 설명을 ก็ได้ 해줘요. อธิบายว่าพระองค์จะต้องตายบนไม้กางเขนเพราะอะไร 그 말을 듣고 있던 และ 베드로가 เปโตรที่ได้ยินเรื่องนั้น 뭐라고 말합니까? เขาก็พูดว่ายังไงครับ 22절에 ใน 보니까 ข้อที่ 22 บอกว่า 예수를 붙들고 관하여 가로되 บอกว่าฝ่ายเปโตรเอามือจับพระองค์ทูลท้วงว่า 주여 그리 마옵소서. พระองค์เจ้าข้าย้ายไปให้เหตุการณ์นั้นอยู่ห่างไกลจาก 이 พระอง 일이 ค์ 결코 주에게 미치지 아니하리다. อย่าให้เป็นอย่างนั้นแก่พระองค์เลย 예수님 지금 무슨 이야기를 ตอนนั้น 해주셨냐면요. พระเยซูก็บอกว่ายังไงครับ 하나님의 뜻에서 예수님이 뜻을 이루기 땅에 오셨어요. คือพระเยซูเนี่ยมาบนโลกนี้เพื่อที่จะทำตามพระทัยของพ 그 ระเจ้า 뜻을 이룰 것을 설명을 해줘요. แล้วอธิบายว่าจะทำให้สำเร็จแบบนี้ 자 그때 이 말을 듣고 있는 제자들과 베드로가 톡 튀어나와서 하나 말이 แล้วพวกสาวกและเปโตรที่ได้ยินอย่างนั้นก็ผุดขึ้นมาแล้วบอกว่า 나 예수가 เรา 예루살렘 올라가서 บอกว่าเยซูเนี่ยจะไปที่เยรูซาเล็ม 장로들과 대제사장들에게
คือไปหาเจอกับพวกมหาปรริและธรรมจาร 세관들에게 ย์ 많은 고난을 받고 แล้วต้องทนทุกข์ทรมานหลายประการจากผู้ใหญ่ 죽임을 당해야 แล้ว 된다. ก็ต้องถูกประหารชี 나 วิต 죽어야 된다. บอกว่าฉันจะต้องตาย 그리고 내가 이제 3일만 다시 หลังจากนั้น 살아난다. 3 วันเนี่ยก็จะฟื้นขึ้น 그 이야기를 พอ 해주니까 เล่าเรื่องแบบนี้ให้ฟัง 말도 안 되는 소리 하지 마세요. ทุกคนก็บอกอ๋ออย่าพูดในสิ่งที่เป็นไป 절대로 ไม่ได้ 이런 일이 당신에게 있을 수 없게 เรื่อง 만들겠습니다. แบบนั้นจะไม่เกิดกับท่านเลย 우리가 누군데 เราเป็นใครรู้ไหม 절대로 안 เรา 됩니다. ไม่ยอมเด็ดขาด 정말 예수를 위하는 사람 맞지요? เป็นคนที่ทำเพื่อพระเยซูจริงใช่ไหมครับ 나 같으면 야, 베드로야 니밖에 없다. ถ้าเป็นผมนะครับบอกเปโตร 고맙다 ฉันมีแต่เธอขอบคุณนะ 나는 그러고 남을 놈이에요. ก็คงจะทำอย่าง 근데 นี้ครั 예수는 บ 그 베드로 보고 뭐라 그래요? แต่พระเยซูกลับบอกกับเปโตรว่า 그다음에 볼게요. ลองดูนะครับถัดมา 23 절에 ในข้อที่ 23 예수께서 돌이키심에 베드로에게 이르시되 พระองค์จึงหันพระพักตร์ตรัสกับเปโตรว่า 이걸 바꾸어서 เราลองพูดกลับกันนะครับ 예수께서 돌이켜서 희진이에게 이르시되 ใส่ชื่อของผมบอกว่า พระองค์จึงหันพระพักตร์ตรัสกับ 한번 ฮีจินว่า 23절을 한번 읽어볼게요. เราจะลองอ่านข้อที่ 23 ดูนะครับ 여기 이름을 여러분 이름으로 한번 읽어보십시오. เราลองอ่านโดยใส่ชื่อของเราในนี้ดู 하나님 말씀을 듣거나 읽을 때에 ตอนที่เราฟังพระคำหรืออ่านพระคำของพระเจ้า 이거는 말도 안 돼. โอ้ยอันนี้เป็นไปไม่ได้ 이거는 아니야. โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ 하나님 말씀 앞에 아멘이 안 되고 이거는 아닌데 이거는 이렇지 않는다고 의문이 생기는 사람들 ไม่อาเมนในใจแล้วก็บอกอันนี้ไม่น่าจะใช่อันนี้ไม่ควรจะเป็นอย่างนี้แล้วมี 말씀을 คำถามแบบนี้ 그대로 믿는 사람 이거 안 읽어도 돼요. คือถ้าเป็นคนที่เชื่อพระคำตามนั้นอยู่ 그런 แล้วไม่ต้อง 마음 เป็นต้องอ่านก็ 생기는 ได้ครับ 사람은 แต่คนที่มีความสงสัยแบบ 지금 นั้น 한번 그렇게 읽어봅시다. ก็ลองอ่านดูครับ 제가 먼저 한번 읽어볼게요. ซึ่งผมจะลองอ่านก่อนนะครับ 예수께서 돌이키시며 희진이에게 이르시되 พระองค์จึงหันพระพักตร์ตรัสกับฮีจินว่า 사단이 희진이 뒤로 물러가라. ไอ้ซาตานจงไปให้พ้น 희진이는 예수를 넘어지게 하는 자라. ฮีจินเป็นเครื่องกีดขวางเยซู 내가 하나님 일을 희진이 네가 하나님 일을 생각지 아니하고 เพราะฮีจินคิดอย่างคน 도리어 사람 일을 생각하는도다 하시고. ไม่ได้คิดอย่างพระเจ้า 자 이렇게 한번 읽어보세요. เราจะอ่านกันแบบนี้นะครับ 준비되셨나요? พร้อมไหมครับหนึ่งสอง 시작. สามพระองค์จึงหันพระพักตร์ตรัสกับดาวิดว่า ไอ้ซาตานจงไปให้พ้นดาวิดเป็นเครื่องกีดขวางพระเจ้า เพราะดาวิดคิดอย่างคนไม่ได้คิดอย่างพระเจ้า 자 예수님께서 비로소 당신이 예루살렘 올라가 가지고 พระเยซูเนี่ยพระองค์จะบอกว่าจะไปเยรูซาเล็ม 장로들과 ไปเจอพวกมหาปุโรหิต 서기관들과 เจอกับพวกธรรมจารย์พวกฟาริสี 고난을 받고 แล้วได้ทุกข์ทรมาน 십자가에 못 박혀 죽었다가 แล้วก็ถูกตึงบนไม้กางเขนตายตรง 다시 นั้น 3일 만에 살아나야 할 걸 이야기를 แล้ว 해줬어요. หลังจากนั้น 3 วันจะฟื้นขึ้นเล่าให้ฟังทั้งหมด 그러면 아멘 해야 ถ้าอย่างนั้น 되잖아요. ควรจะอาเมน 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 여러분 아멘이 돼요? ถ้าเป็นพวกคุณจะอาเมนไหมครับ 거짓말하면 안 돼요. อย่าโกหกกันนะครับ 자 정말 아멘이 พวกคุณ 되십니까? อาเมนกันจริงๆเหรอครับ 베드로 뭐라 그랬어요? เปโตรเขาบอกว่าไงครับ 아멘 했어요? อาเมนหรือเปล่าครับ 주여 그리 마옵소서. บอกว่าพระองค์ขออย่าให้เป็นอย่างนั้น 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 그걸로 끝난 게 아니에요. เราไม่ได้จบแค่นั้น 절대로 이게 당신에게 있지 않게 하겠다고. บอกว่าเหตุการณ์เนี้ยฉันจะให้อยู่ห่างไกลจากพระองค์เลย 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 그러니까 예수님이 뭐라겠습니까? พระเยซูบอกว่า 고맙다. โอ้ขอบคุณนะ 그런 게 아니고 ไม่ใช่อย่าง 뭐라고요? นั้นนะครับ แต่กลับบอกว่า 그 베드로를 보고 ชี้ไปที่เปโตรแล้วบอก 사탄아 ไอ้ซาตาน 내 뒤로 물러가. จงไปให้พ้น 너는 하나님 일을 생각지 아니하고 เพราะเจ้าเนี่ยไม่ได้คิดอย่างพระเจ้า 사람 일을 생각하는도다. แต่คิดอย่างคน 자, 예수님을 잘 섬기고 정말 1등으로 존경받던 베드로가 เปโตรซึ่งปฏิบัติพระเยซูเป็นอย่างดีเป็นอันดับต้นๆเลย 그 앞 장면에 천국 열쇠가 준다 했던 예수님이었는데 และเป็นพระเยซูที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะให้กุญแจส 그 วรรค์กับเขา 베드로가 바로 예수님 사탄이라 그랬어요. แต่พระเยซูก็บอกกับเปโตรทันทีว่าเธอไอ้ซาตาน 왜 그랬어요? ทำไมอะครับ
자, 베드로의 마음에 지금 뭘 받아들였어요? ในใจของเปโตรตอนนี้เขาได้รับอะไรครับ 예수님이 직접 하시는 말씀을 받아들여야 안 들어요? เขารับสิ่งที่พระเยซูพูดตามนั้นตรงๆไหมครับ 베드로가 예수님이 무슨 말 했는데 물으면 답은 이야기할 수 있어요. คือถ้าถามว่าเปโตรพระเยซูพูดว่าอะไรเขาก็ตอบได้ครับว่าพระเยซูบอกว่าอะไร 내가 예루살렘 올라가서 พระเยซูบอกว่าจะขึ้นไปเยรูซาเล็ม 장로들과 จะเจอกับพวกมหาปุโรหิตเจอกับพวกธรรมจารย์และพวกฟาริสี 많은 고난을 받고 내가 십자가에 못 박이 죽고 และต้องทนทุกข์ทรมานเป็นอย่างมากและถูก 사흘 ตึงบนไม้ 만에 กางเขน 살아난다라고 แล้วห 얘기했다. ลังจากผ่านไป3 วันจะฟื้นขึ้น 그 베드로 알아요. เปโตรก็รู้ 여러분도 알고 พวกคุณก็รู้ 나도 알고 ผมก็รู้ 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 근데 베드로 이걸 믿어야 안 믿어요? แต่เปโตรเชื่ออย่างนั้นไหมครับ 믿어야 안 믿어요? เชื่อหรือไม่เชื่อ 그럼 이거 뭐 하는 거예요? แล้วอันนี้เขาทำอะไรกัน 마귀잖아요. ก็ซา 안 ตาน 믿잖아요. คือไม่เชื่อนั่นเอง 알면 뭐예요? รู้ไปแล้วได้อะไรครับ 자, 성경을 아는 사람이 있고 คือพระคัมภีร์เนี่ยมีคนรู้ 이 말씀을 믿는 사람이 있어요. กับคนที่เชื่อ 믿는 사람은 말씀을 따라가요. ถ้าเป็นคนเชื่อก็คือตามพระคำนั้นเลย 믿는 사람은 말씀 그대로 말을 해요. คนที่เชื่อก็จะพูดตามพระคำนั้นเลย 믿는 사람은 말씀대로 살아요. แล้วคนที่เชื่อก็ใช้ชีวิตตามพระคำนั้น 아는 사람은 แต่คนที่รู้ 말씀을 알아듣고 ก็ฟังพระคำแล้วรู้เรื่อง 말씀과 자기 생각을 섞어서 살아요. แต่จะเอาพระคำกับความคิดมาผสมรวมกัน 아주 나쁜 사람들이에요. เป็นคนเลวมากๆนั่นเอง 사악한 เป็น 인간들이에요. คนที่ชั่วมาก 마귀 자식들이에요. 전부. เป็นลูกมารนั่นเอง 하나님을 넘어지게 하는 마귀의 เป็น 자식들. คนที่กีดขวางพระเจ้าทำให้พระองค์ล้ม 절대로 인간은 하나님과 사람을 겸하여 섬길 수가 없어요. ซึ่งมนุษย์กับพระเจ้าไม่สามารถผสมกันและปฏิบัติพร้อมกันได้ 사단은 그렇게 인간을 만들었어요. แต่มารซานพยายามทำให้มนุษย์เป็นอย่างนั้น 여러분은 교회 가는 걸 허락을 해요. ก็อนุญาตให้พวกคุณไปโบสถ์นะครับ 봉사하게도 해요. อนุญาตให้พวกคุณทำงานอาสา 열심히 일도 하게 แล้วทำงานเยอะแยะ 만들어요. มากมายในโบสถ์ 헌금도 하게 해요. ถวายเงินก็ยังได้ 집을 팔아서 ขายบ้าน 여러분 지금 헌금도 하게 แล้วก็ถ 해요. วายเงินก็มี 그러나 แต่ว่า 말씀만 믿고 살지 말라는 กลับ 겁니다. ไม่ยอมให้เราใช้ชีวิตโดยเชื่อพระ 예수를 คำเท่านั้น 믿되 อ๋อเชื่อพระเยซูก็ได้ 적당히 믿어. แต่เชื่อพอประมาณ 예수를 믿되 เชื่อก็ได้ 네가 가정도 생각하면서 แต่ 믿어. เธอก็ต้องคิดเรื่องครอบครัวคิด 네 เรื่องพวกนี้ 인생도 ด้วย 생각 살아. เธอต้องใช้ชีวิตของเธอ 그게 마귀가 하는 นี่ 소리예요. คือเสียงที่มารซานพยายามบอก 저는 나를 생각해 본 적이 없어요. ผมเองก็ไม่ได้คิด 제 나이 26살 때 이 말씀을 통해서 구원을 받았어요. ผมเนี่ยได้รับการชำระบาปโดยผ่านทางพระคำตอนอายุ 26 지금 제 나이가 71살이에요. ตอนนี้ผมอายุ 71 แล้ว 그때 제가 이 말씀을 믿고 ผมได้เชื่อพระคำนี้ตอนนั้น 이 말씀 앞에 제 인생을 딱 옮겼을 때 แล้วผมได้ย้ายชีวิตของผมมาสู่พระคำนี้ 하나님 나는 당신에게 드리고 싶어 드릴 게 아무것도 พระเจ้า 없습니다. ครับผมมีสิ่งที่อยากจะให้แต่ไม่มีอะ 당신이 ไรจะให้ 아다시피 저는 쫓겨나서 길바닥에 뒹 거는 거지였습니다. พระเจ้าผมเป็นคนขอทานที่นอนอยู่ข้างทางไม่มีอะไรเลย 몸도 허리가 부러져 병신이고요. ร่างกายก็หลังหักแล้วก็เอวไปแล้ว 폐결이 그래서 피를 토하며 살아가는 정말 인생 쓰레기인데 แล้วเป็นเหมือนอย่างขยะที่ได้แต่อาเจียนเป็น 저를 เลือด 구원해 너무 고맙습니다. แต่รู้สึกขอบคุณที่พระองค์ทรงให้ความรอด 제가 กับ 드리고 ผม 싶어 드릴 게 아무것도 ผมอยากให้ 없습니다. อะไรกับพระองค์แต่ไม่มีอะไรจะให้เล 제가 ย 이 몸을 당신께 드리겠습니다. งั้นผมขอให้กายนี้กับพระองค์ 필요하다면 이 몸을 통해서 당신 뜻에 이룬 제가 쓰임을 받고 ผม 싶습니다. อยากได้รับการใช้ตามพระประสงค์ของพระอง 하나님 ค์ 제 몸에 폐결을 고쳐주시고 พระเจ้าขอพระองค์ทรงรักษาวัณโรค 허리가 ของผม 병신의 지팡이 아니면 걸어갈 수 없는데 이 허리를 고쳐주십시오. แล้วช่วยรักษาเอวของผมให้หาย 이런 ด้วย 병신이 돼가지고 피를 토하며 사람을 찾아가면 ถ้าเป็นคนพิการแบบนี้แล้วอาเจียนเป็นเลือดแล้วไปหาคน 예수 믿는다고 하는 네 꼬라지를 보니까 내가 안 믿겠다고 가고 그게 안 될 것 뭐- 같으니까 เอาคนเชื่อพระเยซูดูจากสภาพแล้วไม่น่าเชื่อเลยเราจะไม่ไป 이 เชื่อดี 병을 กว่า 고쳐주십시오. พระเจ้าขอรักษาให้ด้วย 그러나 แต่ว่า 괜찮으면 놔두시고요 그랬어요 제가요. ถ้าพระเจ้าว่าไม่เป็นไรก็อย่างงั้น 병신이 돼서 가도 괜찮으면 ถ้า 놔두세요. พระเจ้าคิดว่าพิการแล้วเป็นอย่างนี้ก็โอเค 지팡이를 ก็โอเค 잡고 피를 토하며 돌아다니도 문제가 안 되면 ถ้าว่าต้องถือไม้เท้าเดินไปเดินมา 놔두세요. อาเจียนเป็นเลือดแล้วเผยแพร่ถ้าพระเจ้าว่าโอเคก็ปล่อย 나처럼 ไว้ 버림받고 소외되고 거느리고 사는 한 친구에게 แล้วผมก็ไปหาเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเหมือนอย่างผมที่ 저는 ถูก 이 ทิ้ง 복음을 꼭 전해주고 ผมอยากจะเผย 싶습니다. แพร่ข่าวประเสริฐให้เขาได้ 그리고 ฟัง 언제든지 주님이 부르시면 แล้ว 가겠습니다. ไม่ว่าเมื่อไหร่ที่พระองค์เรียกผมก็จะไป 내 소원이 나처럼 버림받은 자 한 명에게 내가 맞는 당신을
알려주고 ความฝัน 싶습니다. ของผมคืออยากให้คนอีกสักคนหนึ่งที่เป็นเหมือนอย่างผมได้รู้จักกับความ 그때 รักของพระ 이웃집에 องค์ 참 많은 사람들이 복음을 전했고요. ตอนนั้นผมได้เผยแพร่กับคนเพื่อนบ้านเยอะแยะมาก 참 많은 มาย 사람이 구원을 받고요. และคนมากมายได้รับความ 참 รอด 많은 사람이 귀신에서 떠나고 และคนมากมายที่ถูกผีเข้าสิงก็ 병에서 หาย 낫고 แล้วก็หายจากโรค 모든 사람이 생각에서 벗어나고 แล้วก็ออกหลุดพ้นจากความคิด 하나님처럼 참 많은 일을 해주셨어요. แล้วพระเจ้าก็ได้ทำงานเย 자, อะ 이 แยะมากมาย 성경에서 뭘 말합니까? ซึ่งพระคัมภีร์กำลังบอกอะไร 이 ครับ 베드로 정말 충성스러운 제자고 เปโตรเขาเป็น 누가 봐도 훌륭한 제자지요. เป็นสาวกที่เก่งยอดเยี่ยมดีมาก 근데 예수님의 안에 있는 베드로는 แต่ถ้าเป็นพระเยซู 예수님을 넘어지게 하는 ที่มองเปโตรคือคนที่กีดขวาง 사탄이라는 เป็น 것입니다. ซาตานนั่น 뭐가 อะไร 육체가 คือเนื้อหนัง 아닙니다. หรือเปล่าไม่ใช่ 그 마음이 จิตใจนั้น 그 생각이 ความคิดนั้น 100% 말씀을 안 믿고 있다는 มัน 거예요. เป็นใจที่ไม่เชื่อพระคำ 말씀만 100% 믿고 있는 존재가 아니다 ไม่ 말이에요. ใช่คนที่เชื่อพระคำอยู่นั่นเอง 말씀을 좋아하고 받아 따라가지만 เป็นคนที่ชอบพระคำฟังพระคำรับพระ 자기 คำก็ดี 오름, 자기 생각, 자기 판단을 믿고 있는 แต่ 거예요. ก็เชื่อความคิดของตัวเองการตัดสินของตัวเองความถูกต้องของตัวเองเหมือนเดิม 결국 이 베드로가 예수님을 버리고 떠납니다. สุดท้ายเปโตรจึงทิ้งพระเยซูและจากไป 예수님이 이 베드로를 보고 เมื่อพระเยซูเห็นเปโตรคนนี้ 너는 하나님 일을 생각, 사람 일을 생각하는도다. ก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่คิดอย่างคนไม่ได้คิดอย่างพ 그리고 ระ 그 เจ้า 다음에 해주신 말씀이 แล้วถัดมาบอกว่า 24절이 ในข้อ 굉장히 ที่ 중요한 24 얘기예요. 24절이 중요한 얘기입니다. ในตรงกลางของข้อที่ 24 นะครับ 아무든지라고 되어 있어요. บอกว่าถ้าผู้ใด 누구든지가 말이죠. คือไม่ว่าใครก็ตามนะครับ 아무든지 ถ้าผู้ใด 나 예수를 따라오려거든 จะใคร่ตามเราคือเยซูมา 어떻게 하라고요? ให้เป็นยังไงนะครับ 자기를 ทำยังไงกับตัวเองนะครับ 부인하고 ปฏิเสธตัวเองนั่นเอง 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 그 다음에 두 번째 แล้วอย่างที่สองก็คือ 뭘 하고요? บอกว่าทำยังไงนะครับ 자기 십자가를 지고 ให้แบกกางเขนของตน 나를 쫓아오느라 และตามเรามา 맞아요? ใช่หรือเปล่าครับ 그럼 여러분 내가 뭘 하면 돼요? ถ้าอย่างนั้นพวกคุณควรจะทำยังไงดีครับ 예수님을 따라가고 싶다. ถ้าเราอยากตามพระเยซู 뭐 하면 돼요? ทำยังไงครับ 몰라요? ไม่รู้กันหรอกครับ 더워가지고 อ๋อ 잊어버렸어요? ร้อนแล้วก็ลืมแล้ว 자기를 뭐하고? ให้ทำยังไงกับตัวเองนะครับ 자, 다 같이 한번 해봅시다. เราลองอ่านดูด้วยกันนะครับ 자, 아무든지 나를 따라오려거든 ถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามา 자기를 부인하고 ให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเอง 자기 십자가를 지고 쫓아오느라. และรับกางเขนของตนแบกและตามเรามา 자, 제가 선창을 할게요. ผมจะเป็นคนพูดก่อนนะครับ 아무든지 나를 따라오려거든 하고 제가 이렇게 ผม 이야기할게요. จะเป็นคนพูดก่อนว่าถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามานะครับ 그럼 여러분은 แล้วคุณก็ 자기라 하지 나를 부인하고 할 때 나 하지 말고 개똥이 하든지 희진이를 하세요. คือตอนที่บอกว่าให้ผู้นั้นเอาชนะตัวเองคำว่าตัวเองตรงเนี้ยไม่เอาคำว่าตัวเองแต่ไอ้ใส่ 이름 ชื่อ 있으면 ตัวเอง 여러분 이름을 이야기하시면 ถ้ามีชื่อ 돼요. ของเราเราก็พูดชื่อเราไปเลยนะครับ 자기를 부인하기 싫은 사람이 희진이를 부인하고 그렇게 해도 돼요. คนที่ไม่อยากปฏิเสธตัวเองเลยก็ใส่ชื่อฮีจินไปก่อนก็ได้ 자, 알겠죠? โอเคนะครับ 자, 희진이를 부인하고 희진이 십자가를 지고 쫓아 이렇게 하면 됩니다. ก็คือพูดว่าผู้นั้นเอาชนะตัวเองก็คือฮีจินใช่ไหมครับแล้วก็รับกางเขนของฮี 자기 จิน 이름인 사람 자기 이름을 하면 คือ 되고. ใส่ชื่อของเราลงไปในแต่ละคนนะค 자, รับ 제가 아무든지 나를 따라오려거든 하면 그 다음 여러분이 이야기하는 겁니다. ถ้าผมพูดว่าถ้าผู้ใดใคร่ตามเรามา แล้วเราก็ต่อเลยนะครับ 한번 ต่อจากคำว่า 해봅시다. ตามเรามา โอเคนะครับ 예. 아무든지 다 나를 따라오려거든 ให้ผู้นั้นเอาชนะดาวิดและรับกางเขนของดาวิดแบกตามเรามา 왜 안 해요? ทำไมไม่มีใครทำล่ะครับ
자, 아무든지 나를 따라오거든. 내가 이렇게 말을 คือ 할게요. เดี๋ยวผมจะพูดเป็นภาษาเกาหลีก่อนว่าถ้าผู้ใดตามเรามา 그 다음 얘기는 여러분이 큰 소리를 แล้วหลัง 이야기해야 จากนั้นคำ 돼요. ตั้งแต่คำว่าให้ผู้นั้นเนี่ยเราพูดเสียงดังร่วมกัน 알겠죠? เข้าใจหรือเปล่าครับ 자, 또 가만히 앉아서 끔찍 쳐다보지 ไม่ใช่นั่ง 마시고 เหม่อแล้วก็กระพริบตาไปมา 시작합니다. โอเคเริ่มแล้วนะครับ 준비됐나요? พร้อมไหมครับ 아무든지 나를 따라오려거든 ให้ผู้นั้นเอาชนะดาวิดและรับกางเขนของดาวิดแบกและตามเรามา 아주 잘했어요. ดีมากนะครับ 한 번 더 합시다. เอาอีกสักรอบ 아무든지 예수를 따라오려거든 ให้ผู้นั้นเอาชนะดาวิดและรับกางเขนของดาวิดแบกตามเรามา 희진이를 부인하고 คือปฏิเสธฮีจินใช่ไหมครับ 희진이 십자가를 지고 คือหมายความว่าแบกกางเขนของเราเอง เยซู쫓아와라 ฮีจินแล้วก็ตามพระเยซู 요거만 하면 돼요. แค่นี้เองครับ 이걸 못하면 신앙을 못해요. ถ้าเราทำอันนี้ไม่ได้ก็จะใช้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณไม่ได้ เพราะอะไร 여러분이 따라가다 보면 พอเราตามไป 여러분이 볼 때 예수관이 틀린 게 보여. มันจะมีส่วนที่เรามองว่าแตกต่างจากพระเยซู 여러분이 교회 안에 살다 보니 목사가 아닌 게 잘못된 게 보여요, 안 พอเราอยู่ 보여요? ในโบสถ์ไปมันจะมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าไอ้อาจารย์คนนี้มันแปลกหรือไม่ก็ผิดเคยรู้สึกอย่างนั้นไหมครับ 여기 김학철 목사 없어요. อ๋ออาจารย์คิมมักชันไม่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับ 그런 게 보이지요? เคยเห็นเป็นอย่างนั้นไหมครับ 왜 꼭 저렇게 해야 เฮ้ย 돼? ทำไมอาจารย์ต้องทำอย่างนี้ 이렇게 อ่ะ 하면 될 ทำแบบ 걸. นี้ก็ได้นี่ 그지요? ใช่หรือเปล่าครับ 예. 그런데도 뭐 하라 그래요? แต่ที่พระเจ้าให้ทำคือยังไงนะครับ 자기가 부인이 된 사람은 그게 나와요, 안 나와요? คือปฏิเสธตัวเองปฏิเสธตัวเองแล้วเป็นไงครับมันออกมาไหมครับของตัวเอง 부인이 되면 없지요. 그게 나올 ถ้า 수가 ปฏิ 없지요. เสธก็ไม่ต้องออกมาแล้วใช่ไหมครับไม่ต้อง 그게 누구냐? นั่นคืออะไร 누가 그걸 보고 이러니 저러니 ใครที่แบบมองแล้วก็ไอ้โน่นไอ้นี่ 이게 맞다 안 อันนั้น 맞다 ถูกอันนั้นผิด 옳다 อัน 틀렸다 นั้นมันใช่ไม่ใช่ 이걸 누가 이야기해 줘요? ใครพยายามบอกอย่างนั้นกับเรา 거기 마귀가 이야기해 주는 นั่นก็คื 거예요. อมารนั่นเอง 왜? เพราะอะไร 자 오전에 신명기 29장 4절에서 ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ 29 ข้อที่ 4 ในตอนเช้าวัน 하나님이 นี้ 우리에게 안 준 것이 세 가지가 있는데 เราได้บอกกันแล้วว่าพระเจ้าไม่ได้ให้เรา3 สิ่ง 깨닫는 마음을 안 줬고 คือไม่ได้ความเข้าใจ 보는 눈을 안 줬고 ไม่ได้ให้ตาที่มองเห็น 듣는 귀를 안 줬어요. และไม่ได้ให้หูที่ได้ยิน 그럼 내가 보고 듣고 깨닫는 건 뭐야? ถ้าอย่างนั้นที่เราเห็นเราฟังแล้วเราเข้าใจคืออะไร 간단해. นั่นก็ง่ายๆครับ 그다 마귀야. มาจากมารนั่นเอง 내 구원받은 이게 왜 마귀야? ฉันได้รับความรอดแล้วทำไมมารน่ะ 그 사람은 왕마귀야. คนนั้นนี่มารโดยแท้เลยแหละครับ 왜? เพราะอะไรครับ 말씀은 뭐라 그랬어요? เพราะพระคำบอกว่าอะไร 깨닫는 마음도 안 줬고 ไม่ได้ให้ความเข้าใจ 듣는 귀도 안 줬고 ไม่ได้ให้หูที่จะได้ 보는 ยิน 눈도 안 줬다 หรือว่า 그랬죠. ตาที่จะมองเห็น 그럼 못 보니까 소경이고 ถ้าอย่างนั้นมองไม่เห็นก็เป็นคนตาบอ 못 ด 들으니까 기머거리고 ไม่ได้ยินก็ต้องเป็นคนหูหนว 못 ก 깨달으니까 ไม่ 바보잖아요. เข้าใจก็คือคนโง่ 맞아 안 ใช่หรือ 맞아요? เปล่าครับ 이 사람은 100% 인도자의 이끌림을 받아야만 모든 걸 할 수가 คน 있죠. คนนี้เนี่ยจะต้องได้รับการจูงนำจากผู้นำ100%ถึงจะทำอย่างอื่นได้ถูกไหมครับ 그래서 나를 부인해라 그 นั่น 말입니다. คือเหตุผลที่บอกว่าต้องปฏิเสธตัวเองนั่นเอ 너는 ง 볼지도 못하고 듣지도 못하고 깨닫지 못한 เพราะ 인간이니까 ว่าเธอเป็นมนุษย์ที่ไม่สามารถเข้าใจได้ไม่สามารถมองเห็นได้ 그런 ไม่สามารถ 너를 ได้ยิน 버리고 ก็ทิ้งตัวเธอเอง 나를 แล้ว 따라와. ตามเรามา 아멘. อาเมนไหมครับ 자, 거기에 사단을 그걸 못하게 แต่ 만든. มารซาตานพยายามขัดขวางไม่ให้ทำอย่างนั้น 자, 내 속에 죄가 들어온 그날부터 ตั้งแต่วันนั้นที่ความบาปเข้ามาในเรา 하나님의 눈이 망각됐고 สายตาของพระเจ้ามันบอดไป 하나님 음성을 귀가 먹어버렸고 แล้วหูที่จะได้ยินพระคำของพระเจ้าก็ 하나님 ตึง 마음과 ไป 끊어졌으니까 감각이 없어져 버린 거예요. แล้วทำให้ประสาทสัมผัสในการรับรู้ก็หายไป 그때부터 마귀의 눈으로 내가 보고 ตั้งแต่ตอนนั้นใช้ตาของมารมอง 마귀의 귀로 듣고 ใช้หูของมารฟัง 마귀의 마음으로 판단을 ตัดสินด้วย 하니까 ใจของมาร 전부 다 마귀 짓을 하는 ทั้งหมด 거예요. ก็เลยทำตัวเป็นมารนั่นเอง 누가? ใคร 이놈의 자식이. ก็คือไอ้คนนี้ 너 นี่แหละ 인간은 มนุษย์เราเนี้ย 요놈은 ตัวคนเนี้ยไอ้ 전부 นี่ 다 마귀 새끼예요. คือไอ้มา 야비한 โลกมารนั่นเอง 놈
더러운 놈, ไอ้คนขี้โกง 치사한 คนสกปรก 놈, 요 인간 박이지는 คือมนุษย์ที่ชื่อพากิจินคนนี้ 절대로 믿으면 안 되는 เป็นคนที่ 놈이에요. ไม่ควรเชื่อเด็ด 요놈의 ขาด 자식 믿고 살다 인생 배려버렸단 ไอ้ 말입니다. คนนี้ที่ทำให้ชีวิตมันเละเทะนั่นเอง 자, 그걸 발견하게 될 때, วันหนึ่งเมื่อได้คนพบแบบนั้น 아, 나를 왜 버려야 ก็ 되는구나. จะได้รู้ว่าอ๋อทำไมต้อง 그래서 ทิ้งตัวเอ 나를 ง 버린 이유가 อ๋อ 이거구나. เหตุผลที่ได้เชื่ออย่างนี้ก็เพราะ 하나님의 อย่างนี้นี่ 만드신 건 มัน 사실이지만 เป็นความจริงที่ว่าพระเจ้าสร้างเรา 하나님의 말씀을 감각할 수 모든 기능이 망각돼 버린 존재. แต่เรากลายเป็นคนที่ประสาทสัมผัสที่จะรับรู้ถึงพระเจ้าทุกอย่าง 다시 มัน 쓸 บอด 수 ไป 없는 존재. มันใช้การไม่ได้ 그래서 하나님 다시 이걸 당신이 받고 고치지 않으면 ถ้าพระเจ้าพระองค์ไม่ทรงแก้ไม่ 절대로 ทรง 쓸 수 ช่วย 없는 존재예요. เป็นคนที่เอาไปใช้ไม่ 그래서 ได้ 이걸 버리라는 겁니다. ก็เลยให้ทิ้งนั่นเอง 그리고 쫓아오라는 겁니다. แล้วก็ตาม เว้ เพราะอะไร 당신이 내 속에 เพ 들어왔어. ราะพระองค์จะต้องเข้ามาในเรา 나 예수를 믿으면 เราเมื่อเราเชื่อในพระเยซู 네가 나를 받아들이면 ถ้าหากว่าเธอรับพระองค์ 내가 네 속에 들어갔어. ตอนนั้นแหละที่เข้าไปในนั้น 내 마음이 네 마음이 되고 แล้วใจของเราก็กลายเป็นใจ 내 ของเธ 눈이 อ 네 눈이 ตาของ 되고 เราก็กลายเป็นตาของเธอ 예수의 귀가 네 귀가 되면 คือหูของพระเยซูก็กลายเป็นหูของ 네가 เธอ 예수처럼 보고 เธอก็จะมองเห็นแบบพระเยซู 예수처럼 듣고 ฟังแบบพระเยซู 예수처럼 판단하고 แล้วตัดสินแบบพระเยซู 예수처럼 살게 된다 이 ใช้ชีวิต 말입니다. แบบพระเยซู 아멘. อาเมนไหมครับ 내가 사는 거 ไม่ใช่เรา 아니에요. ที่มีชีวิตอยู่ 맞아요. ใช่หรือเปล่าครับ 그래서 하나님 인간을 만든 목적도 จุดมุ่งหมายที่พระเจ้าสร้างมนุษย์เราขึ้น 말씀이 มา 당신이 들어왔어. คือให้พระคำคือพระองค์เข้ามา 당신이 만든 인간 속에 당신이 그렇게 일하고 싶었던 แล้วเหลือ 거잖아요. เพียงแค่พระองค์มีพระองค์อยู่แล้วต้องการจะทำงานในนั้น 그걸 เท่านั้น 안 เอง 받아들이는 게 죄다 แต่เมื่อ 말입니다. ไม่รับเนี่ยตอนนั้นคือบาป 여러 นั่นเอง 마음에 여러분을 버리고 คือในใจเราเนี่ยเราปฏิเสธเรา 말씀을 ทิ้งเรา 받아들이면 แล้วเมื่อเรารับพระค 말씀이 들어오면 ำแล้วพระคำเข้ามา 그때부터 말씀이 일을 해요. ตั้งแต่ตอนนั้นเป็นพระคำที่ทำงาน 아멘. อาเมนไหมครับ 그때부터 말씀이 보게 하고 ตั้งแต่ตอนนั้นคือพระคำให้เราเห็น 말씀이 듣게 하고 พระคำให้เราได้ฟัง 말씀이 깨닫게 พระ 해줘요. คำให้เราได้ตระหนักรู้ 그 깨달음은 영적이고 และการตระหนักรู้นี่เป็น 그 ฝ่ายวิญ 보는 ญาณ 것도 영적인 눈이고 และการมองเห็นก็เป็น 그 ฝ่ายวิญญา 듣는 ณ 기도 영적인 สิ่งที่ 귀가 ได้ยิน 돼요. ก็เริ่มกลายเป็นฝ่ายวิญญาณ 아멘. อาเมนนะครับ 거기 원래 인간을 창조하신 목적이에요. แล้วนี่ก็คือสภาพที่พระเจ้าสร้างเป็นจุดมุ่งหมาย 그 ของพระองค์ตอน 목적대로 แรก 돌아가는 것이 구원이다 이 การกลับ 말입니다. ไปสู่จุดมุ่งหมายนั้นนั่นคือความรอดที่เราได้ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 아까 우리 7시 반에 시작했지요. เมื่อกี้เหมือนเราจะเริ่มประมาณทุ่มครึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ 낮에는 시간 관념 모르고 했대 자꾸 뭐라 하더라고요. ตอนเช้าเนี่ยคนเขาบอกว่า โอ้ยอาจารย์พูดไม่รู้เวลาเลยเนี่ย 너무 길게 했다고. บอกยาวมากเลย 나는 한 시간도 안 한 것 같은데 길게 했다 ตอ 하더라고. นเช้าผมรู้สึกว่าผมพูดไม่ถึงชั่วโมงนะครับเนี่ย 또 내려가면 혼날까 봐 그만하려고요. ผมกลัวว่าเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวเขาว่าอีกเดี๋ยวจะหยุดละ 요 นะครับ 뒷이야기 내일 오전에 또 해드릴게요. เรื่องถัดจากตรงนี้เดี๋ยวเราคุยกันพรุ่ง 내일 นี้เช้า 오전 1시간 เพราะเรา 남았습니다. ยังมีเหลือเวลาพรุ่งนี้เช้าอยู่นะครับ 오늘 여기까지만 할게요. เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะจบเท่า 자 นี้ 이제 ก่อนนะครับ 여러분 자신을 버려야 됩니다. ที่สำคัญในวันนี้คือเราปฏิเส 내가 ธ 나를 เรา 못 버려요. คือเราทิ้งเราไม่ได้หรอก 내 ครับ 정체를 보게 되면 แต่เมื่อเราเห็นตัวเราเอ 버릴 수 ง 있겠죠. เราก็จะเริ่มทิ้งได้ใช่ 자, ไหมครับ 내일은 내 정체를 적나라하게 한번 파헤쳐 พรุ่งนี้ 볼게요. เราจะมาลองค้นคว้าหาตัวตน 그래도 ของเรา 살고 กัน 싶어 같이 사시고 แต่แล้วถ้าผลสรุปอยากอยู่กับมันก็อยู่ 버리고 ไปเลย 예수님과 사실든지 그는 여러분 แต่ 결정하시면 돼요. เลือกเอาจะอยู่กับพระเยซูหรืออยู่กับเรานะครับ เลือกเอานะครับ 기도하겠습니다. โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเราอธิษฐานร่วมกันนะครับ 살아계신 아버지 하나님 고맙고 감사합니다. พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงพระชนขอขอบคุณพ 인간을 ระองค์ 창조할 때 아무렇게나 하지 아니하시고 พระองค์ทรงสร้างมนุษย์ขึ้นมาไม่ได้สร้างเฉยๆ 하나님 ยังไงก็ 당신 ได้ 형상대로 사람을 만들어서 แต่พระองค์ทรงสร้างตามพระฉายาของพระองค์ 말씀이신 하나님이 저들의 마음에 들어와서 และให้พระคำนั้นเข้ามาในใจของพวก 우리 เรา 육체 속에 지배하여서 และให้ปกครองเหนือร่างกายเรา 당신 창조 모든 만물을 다스리기를 และ 원하셨어. ต้องการให้ปกครองสรรพสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงสร้างขึ้น 인간을 มา 하나님 형상대로 창조해 주시고 พระองค์ทรงสร้างตามพระฉายา 말씀이신 영을 우리 마음에 แล้ว 보내주셨지만 ได้ส่งพระคำคือพระวิญญาณของพระองค์ลงมา 아담은 그 말씀을 버리고 뱀의 말을 받아들였어. แต่เราได้ทิ้งคำนั้นแล้วรับ 그때부터 사악한 영에 끌려왔던 เสียง 저희들이었습니다. ของงูเข้ามาแล้วทำให้พวกเราได้ 이런 เป็นคน 우리를 ชั่ว 사랑하신 ร้าย 하나님께서 แล้วพระเจ้าทรงเห็นสิ่ง 우리 마음의 죄를 해결하기 위해서 เพื่อที่จะแก้ปัญหาความบาปในใจ 신이 ของเรา 낙고처는 인간의 몸을 그 땅에 오셨어. จึงได้สวมร่างกายแบบมนุษย์อย่างใน 우리 สภาพ 죄를 ที่ต้อยต่ 십자에서 끝을 내시고 ำและ
แล้วก็ยอมที่จะทำให้ทุกอย่างจบ 살리는 สิ้นสุ 영이신 ด 예수를 우리 마음에 보내주셔서 ได้ส่งพระเยซูคริสต์ลงมาเพื่อเรา 이제 เช่นนี้ 인간으로 살지 아니하고 เพื่อไม่ให้เราใช้ชีวิตเป็นมนุษ 예수로 ย์ 살게 하시고 แต่ใช้ชีวิตเป็นพระเยซู 예수의 눈으로 ด้วยสายตาพระเยซู 예수의 귀로 ด้วยหูพระเยซู 예수의 마음으로 ด้วยใจพระเยซู 남은 생애를 살게 해주신 주님 앞에 감사와 거- 경배를 드립니다. ขอขอบคุณกับพระองค์และสรรเสริญพระองค์ 우리 ผู้ทรงให้ใช้ 모두가 ชีวิต 그 แบบ 예수로 นั้น 살게 해주시길 ขอให้เราได้ 바랍니다. ใช้ชีวิตด้วยพระเยซูแบบนั้น 주의 ทุ 은혜 กคน 우리 모두를 복되게 ขอ 해주시기를 พระองค์ทรง 부탁을 드립니다. ให้พระพรกับคนทุกคนที่นี่เช่น 예수님의 นั้น 이름으로 อธิษฐาน 기도드렸습니다. ในพระนามพระเยซู 아멘. 마치겠습니다. ครับขอจบเท่านี้นะครับ